รับกลับเข้าสู่การสัมมนาในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะดิฉันอรพิมประสงค์นักกฎหมายกฤษฎีกาชำนาญการพิเศษนะคะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงนี้นะคะช่วงที่4ของเราเนี่ยเราได้เชิญนะคะหน่วยงานที่เรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนของเราในการดำเนินการนะคะตามพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสำเร็จของกฎหมายมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าการดำเนินการเนี่ยถ้าหากจะดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการรับฟังความคิดเห็นนะคะการวิเคราะห์ผลกระทบหรือประเมินผลสำเร็จให้ได้ดีๆเนี่ยเราจะต้องควรจะทำอย่างไรบ้างนะคะก็จะเป็นทั้ง4หน่วยงานที่จะมาพูดถึงแนวปฏิบัตินะคะที่ดีของหน่วยงานในการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสำเร็จของกฎหมายค่ะในวันนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านคุณอภิชนนะคะจันทรเสนผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกฎหมายธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะคุณศินีส้มมีนะคะผู้แทนสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักการประชุมนะคะของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะคุณนิชาภาวะสิทธิโชตินะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายองค์กรและคดีปกครองสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะแล้วก็ว่าที่ร้อยตรีกฤษกลันตานนท์นะคะผู้อำนวยการกลุ่มนิติการสำนักงานเลขานุการกรมสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะก็ทั้งที่อย่างที่ทุกท่านนะคะได้รับฟังไปตั้งแต่ภาคเช้าแล้วว่าการดำเนินการตามพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายเนี่ยหรือการที่เราจะมีกฎหมายที่ดีนะคะจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างแล้วเมื่อเช้าเนี่ยทาง OECD ก็ได้มาอธิบายแล้วว่าเราควรจะรับฟังความคิดเห็นยังไงเราควรจะดำเนินการวิเคราะห์ผลกระทบหรือประเมินผลสำเร็จที่อาจจะถูกลืมไปในบางกรณีหรือไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควรเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะรวมทั้งเซสชันก่อนเที่ยงก็ได้มีการพูดถึงแล้วว่าในการดำเนินการจริงจากการที่กฤษฎีกาได้มีการตรวจพวกรายงานต่างๆนะคะแล้วก็เข้าไปดูผลงานหรือการบ้านที่หน่วยงานได้ทำเนี่ยกฤษฎีกาก็พบว่ามันยังมีปัญหาอะไรอยู่บ้างนะคะในวันนี้ในเซสชันนี้เนี่ยความสำคัญก็คืออยากจะให้ทุกท่านที่ทำในเรื่องนี้ได้ดีมาอธิบายแล้วก็มาให้ข้อแนะนำนะคะให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเวลาที่เราทำงานออกมาได้เนี่ยเรามีแรงจูงใจยังไงเราผลักดันงานยังไงนะคะถึงจะประสบความสำเร็จค่ะขอเชิญนะคะหน่วยงานแรกนะคะคุณนิชาภาวะสิทธิโชตินะคะจากสำนักงานกรต.ค่ะขอเชิญค่ะกราบสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนนะคะให้มาแชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับแนวปฏิบัติของสำนักงานกรต.นะคะในการพัฒนากฎหมายกฎเกณฑ์นะคะภายในหน่วยงานนะคะอย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าสำนักงานกรต.นะคะเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปี 2535 นะคะแน่นอนว่าเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการกำกับดูแลนะคะของกรต.หรือว่า regulator นะคะอย่างหนึ่งก็คือการออกกฎหมายกฎเกณฑ์นะคะเพื่อใช้ในการดูแลความสงบเรียบร้อยของตลาดทุนนะคะกรต.เนี่ยมีแนวคิดในการกำกับดูแลตลาดทุนนะคะผ่านการออกกฎหมายกฎเกณฑ์ของสำนักงานเนี่ยโดยเราเนี่ยจะเน้นเปิดโอกาสให้ stakeholder เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะตั้งแต่ช่วงต้นของกระบวนการนะคะแล้วก็เพื่อที่จะแน่ใจว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาของ stakeholder ได้อย่างตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยเราจะสนับสนุนให้พนักงานเนี่ยใช้มุมมองการทำงานแบบแนวคิดแบบ outside in นะคะโดยที่จะเน้นให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายเป็นหลักนะคะโดยจะทำความเข้าใจถึงสภาพปัญหานะคะพฤติกรรมความต้องการนะคะแล้วก็ความพร้อมของผู้เล่นในตลาดทุนนะคะซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปนะคะของแต่ละกลุ่มค่ะแล้วก็นำข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะมาวิเคราะห์นะคะอย่างรอบด้านนะคะมีการชั่งน้ำหนักระหว่างผลลัพธ์ที่จะได้กับต้นทุนหรือว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเพื่อให้มีมาตรการที่เชื่อว่าจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดหวังนะคะแล้วก็จะมีการทบทวนนะคะมาตรการนั้นๆเป็นระยะด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าเมื่อมีมาตรการที่ดีแล้วนะคะก็ควรจะต้องมีการใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายชัดเจนแล้วก็อยู่ในรูปแบบแล้วก็ช่องทางที่สามารถเข้าถึงได้นะคะเพื่อให้สามารถปฏิบัติได้จริงนะคะ
สำหรับการดำเนินการของสำนักงานกลต.นะคะจริงๆตั้งแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยได้เริ่มมีมาตรการนะคะเกี่ยวกับการพิจารณาทบทวนความเหมาะสมของกฎหมายนะคะตั้งแต่มีพระราชกำหนดเรื่องการทบทวนความเหมาะสมของกฎหมายตั้งแต่พศ 2558 นะคะกลต.ก็เล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับการปฏิบัติตามนโยบายดังกล่าวนะคะก็มีการติดตามศึกษานะคะบทความหลักคิดนะคะทั้งในและต่างประเทศนะคะรวมถึงหลักคิดสากลไม่ว่าจะเป็นของทาง OECD ด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยในปี 2561 นะคะสำนักงานกลต.ได้มีการจ้างที่ปรึกษานะคะจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะมาเป็นที่ปรึกษาในโครงการที่มีชื่อว่า SEC Training นะคะ on Regulatory Reform Method นะคะเพื่อพัฒนาพนักงานให้ได้เรียนรู้นะคะเรียนรู้แนวคิดแล้วก็ methodology ในการออกแล้วก็ปรับปรุงกฎเกณฑ์ให้มีประสิทธิภาพนะคะคำนึงถึง stakeholder แล้วก็ cost and benefit ที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะนำความรู้ดังกล่าวเนี่ยมาใช้ในการออกหลักเกณฑ์ของสำนักงานนะคะมุ่งไปสู่การเป็น Smart Regulator ต่อไปนะคะต่อมาเมื่อมีการประกาศใช้พรบหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายค่ะสำนักงานก็มีการออกแผนยุทธศาสตร์นะคะมีการปรับปรุงแนวปฏิบัติคำสั่งต่างๆภายในสำนักงานให้สอดรับกับแนวหลักการดังกล่าวนะคะให้มีการปฏิบัติตามนะคะสะท้อนออกมาเป็นการทบทวนแล้วก็ปรับปรุงกฎหมายกฎเกณฑ์ผ่านโปรเจกต์ต่างๆหลายๆโปรเจกต์ด้วยกันนะคะยกตัวอย่างโครงการระยะสั้นระยะกลางนะคะก็จะมีโครงการปฏิรูปกฎเกณฑ์นะคะด้านตลาดทุนเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันในภาคธุรกิจแล้วก็ลดภาระของประชาชนนะคะหรือว่าโครงการ Regulatory Guillotine นะคะกลต.ก็มีเช่นเดียวกันเป็นปฏิรูปกฎเกณฑ์ด้านตลาดทุนนะคะอันนี้เราจะมุ่งลดความซ้ำซ้อนขั้นตอนระยะเวลานะคะจำนวนเอกสารค่าใช้จ่ายของภาคเอกชนนะคะแล้วก็จะเน้นการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกนะคะส่วนโครงการระยะยาวก็ที่กำลังทำอยู่ขณะนี้เลยค่ะจะเป็นเรื่องของการเสนอแก้ไขพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ฉบับที่7นะคะขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาขณะที่3นะคะโดยมีการแก้ไขกฎหมายอีก3ฉบับในเรื่องเดียวกันนะคะให้สอดคล้องกันก็คือตัวพระราชบัญญัติสัญญาซื้อขายล่วงหน้าพระราชบัญญัติ trust เพื่อธุรกรรมในตลาดทุนนะคะแล้วก็พระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะสำหรับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะผ่านการออกกฎหมายกฎเกณฑ์นะคะเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะการทำงานของกลต.เนี่ยจะเป็นการให้ความร่วมมือกันค่ะทั้งฝ่ายงานที่เป็นฟรอนต์ไลน์นะคะแล้วก็ฝ่ายงานที่เป็นฝ่ายสนับสนุนอย่างฝ่ายกฎหมายนะคะที่ช่วยยกร่างกฎหมายนะคะซัพพอร์ตข้อมูลด้านสถิติการบังคับใช้กฎหมายนะคะตลอดจนให้คำแนะนำในการที่จะปฏิบัติตามให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะรวมทั้งยังมีกระบวนการในการตรวจสอบนะคะเพื่อช่วยควบคุมความเสี่ยงต่างๆนะคะจากฝ่ายงานเลขาธิการก่อนที่จะมีการนำเสนอเรื่องนั้นๆนะคะเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการเพื่อพิจารณาในการออกกฎหมายกฎเกณฑ์เรื่องนั้นๆต่อไปนะคะโดยกระบวนการเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นจากการที่ฝ่ายงานเจ้าของหลักการค่ะจะเป็นผู้มีหน้าที่ในการจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นนะคะในการออกกฎหมายกฎเกณฑ์ทุกๆเรื่องเลยนะคะของสำนักงานกลต.นะคะโดยทั้งในส่วนของหลักการแล้วก็ร่างกฎหมายด้วยแล้วก็มีการจัดทำ IA เช่นเดียวกันนะคะเว้นแต่กรณีที่มีความจำเป็นมีเหตุผลสมควรก็อาจจะขอท่านเลขาธิการพิจารณาเป็นรายกรณีได้นะคะโดยนอกจากนี้ก็จะยังมีกระบวนการนะคะในการวิเคราะห์แล้วก็จำแนกนะคะประเภทของบุคคลตามผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะตามความสำคัญแล้วก็ความสนใจนะคะโดยเราเรียกสั้นๆนะคะว่าวิธีการ stakeholder analysis นะคะเพื่อที่จะกำหนดวิธีการที่เหมาะสมในการรับฟังความคิดเห็นจาก stakeholder แต่ละประเภทนะคะโดยอาจจะเลือกวิธีการที่แตกต่างกันนะคะแยกแยะตามความสนใจของstakeholder แต่ละประเภทนะคะอย่างเช่นนะคะกลุ่มที่มีความสำคัญมากแล้วก็มีความสนใจมากค่ะกลุ่มนี้จะส่งผลต่อความสำเร็จต่อการบังคับใช้กฎหมายค่อนข้างมากนะคะจึงจะต้องมีการติดตามประสานงานเพื่อให้ได้ความคิดเห็นอย่างใกล้ชิดนะคะส่วนกลุ่มที่มีความสำคัญมากแต่ว่าอาจจะมีความสนใจที่จะให้ความคิดเห็นน้อยนะคะอาจจะต้องใช้วิธีดึงดูดหรือว่าเข้าหานะคะอาจจะต้องมีการสอบถามความคิดเห็นไปถึงตัวหน่วยงานนั้นๆโดยตรงเป็นต้นนะคะ
สำหรับหลักการจัดทำเอกสาร hearing นะคะนอกจากรายละเอียดขั้นต่ำที่พรบหลักเกณฑ์ได้กำหนดเอาไว้แล้วนะคะทางสำนักงานก็สนับสนุนให้มีการระบุนะคะข้อมูล cost and benefit ของแต่ละทางเลือกนะคะที่ต้องการที่จะนำเสนอนะคะหลีกเลี่ยงการใช้ technical term นะคะที่จะสามารถเข้าใจได้เฉพาะกลุ่มนะคะกรณีเรื่องที่มีการรับฟังความคิดเห็นในเรื่องเดียวกันมาแล้วนะคะควรจะมีการจัดทำสรุปนะคะหรือมีการอ้างอิงข้อมูลนะคะแปะเอาไว้ในหน้าเดียวกันหรือว่าอาจจะแปะเป็นลิงก์ของเว็บไซต์เอาไว้ในบริเวณใกล้เคียงก็ได้นะคะนอกจากนี้กลต.ก็ยังมีการอำนวยความสะดวกนะคะในการเปิดรับฟังความคิดเห็นให้กับผู้พิการทางสายตานะคะสอดคล้องกับมาตรฐาน Web Content Accessibility Guideline นะคะโดยเราจะมีการปรับสีแล้วก็คอนทราสต์นะคะให้แสดงผลมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความพิการทางสายตานะคะโดยอาจจะไม่ได้มองไม่เห็น 100% นะคะก็จะช่วยให้สามารถมองเห็นชัดเจนขึ้นนะคะรวมทั้งมีการจัดทำเอกสารประกอบการ Hearing ในรูปแบบของ Machine Readable นะคะที่สามารถนำไฟล์เนี่ยเข้าโปรแกรมช่วยอ่านได้นะคะเป็นต้นค่ะในส่วนของระยะเวลาในการรับฟังความคิดเห็นค่ะเจ้าของฝ่ายงานเนี่ยก็จะเป็นผู้ประเมินระยะเวลานะคะที่เห็นว่าเพียงพอแล้วก็เหมาะสมกับเนื้อหาของกฎหมายกฎเกณฑ์ในเรื่องนั้นๆนะคะควรหลีกเลี่ยงในช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่องหลายวันนะคะถ้าเป็นกรณีเรื่องทั่วไปนะคะขั้นต่ำนะคะสำนักงานจะกำหนดเอาไว้ที่ไม่น้อยกว่า30วันนะคะส่วนกรณีเรื่องใหม่เรื่องซับซ้อนนะคะหรือเรื่องที่มีผลกระทบมากค่ะจะกำหนดเอาไว้ที่ไม่น้อยกว่า60วันนะคะหากมีกรณีเหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนก็เช่นเดียวกันค่ะสามารถขออนุมัติท่านเลขาธิการเป็นรายกรณีได้นะคะส่วนในกรณีที่มีการส่งจดหมายหรือว่าส่งอีเมลไปยังหน่วยงานใดๆแบบโดยตรงนะคะก็ทุกท่านก็จะต้องอย่าลืมเผื่อระยะเวลาล่วงหน้าเอาไว้สำหรับการจัดส่งเอกสารด้วยนะคะล่วงหน้าไม่น้อยกว่า7วันนะคะก่อนที่จะมีการปิดการรับฟังความคิดเห็นนะคะค่ะก็ที่ผ่านมาค่ะกลต.ก็มีการประเมินผลสัมฤทธิ์กฎหมายในกำกับดูแลไปแล้วทั้งหมด4ฉบับนะคะนอกจากมีการทบทวนกฎหมายกฎเกณฑ์อยู่เป็นระยะแล้วนะคะกลต.ก็ยังมีการพบปะแล้วก็พูดคุยกับ stakeholder นะคะแล้วก็คณะทำงานชุดต่างๆนะคะอยู่เป็นประจำเลยซึ่งก็จะประกอบไปด้วยผู้แทนจากหน่วยงานรัฐนะคะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญนะคะผู้มีส่วนได้เสียแต่ละกลุ่มที่เป็นบุคคลภายนอกนะคะดังนั้นส่วนใหญ่ก่อนที่จะมีการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายนะคะสำนักงานมักจะพอมีประเด็นนะคะที่เกี่ยวกับการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายนะอยู่ในมือบ้างแล้วบางส่วนนะคะการประเมินผลสัมฤทธิ์เนี่ยก็จะช่วยให้สำนักงานเนี่ยช่วยเก็บตกประเด็นในการปรับปรุงกฎหมายนะคะเพื่อให้สามารถนำเสนอในการแก้ไขกฎหมายไปได้พร้อมกันในคราวเดียวนะคะในส่วนของการจัดทำเอกสารไม่ว่าจะเป็นเอกสาร hearing IA นะคะหรือว่ารายงานการประเมินผลสัมฤทธิ์เนี่ยฝ่ายงานเจ้าของเรื่องจะเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำเอกสารเป็นหลักนะคะโดยเนื่องจากว่าจะเป็นผู้ที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหานะคะส่วนฝ่ายกฎหมายก็จะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำหรือว่าช่วยสอบทานนะคะความถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายแล้วนะคะโดยในปีนี้สำนักงานก็อยู่ระหว่างการประเมินผลสัมฤทธิ์พระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะซึ่งมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นไปเมื่อเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมปี 2567 ที่ผ่านมาค่ะขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำสรุปผลการรับฟังความคิดเห็นนะคะแล้วก็นำความคิดเห็นที่ได้รับนะคะมาประมวลเพื่อประกอบการจัดทำรายงานการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายต่อไปค่ะก็ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นแนวทางที่รวบรวมมาแชร์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยค่ะค่ะขอบพระคุณคุณนิชามากเลยค่ะก็จะเห็นได้ว่าทางกลต.เนี่ยได้มีการนำเรียกเครื่องไม้เครื่องมือนะคะตามพรบหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายเนี่ยไปใช้อย่างครบถ้วนเลยแล้วนอกจากครบถ้วนเนี่ยยังใช้เพิ่มเยอะขึ้นไปกว่าที่เรากำหนดไว้เป็นขั้นต่ำตามหลักเกณฑ์อีกนะคะแต่ว่าก่อนจะไปท่านถัดไปจะขออนุญาตถามสักนิดนึงเมื่อกี้พอดีคุณนิชาพูดเรื่องการทำ CBAนะคะใช่ไหมคะว่าของกลต.เนี่ยมีการทำ CBA ด้วยนะคะ Cost Benefit Analysis ในบางครั้งไม่แน่ใจว่าในเรื่องนี้เนี่ยทำกับทุกร่างกฎหมายเลยไหมคะหรือว่ามีหลักเกณฑ์ยังไงว่าในเรื่องไหนเราต้องวิเคราะห์เยอะในเรื่องไหนเราวิเคราะห์น้อยมันจะมีความแตกต่างกันไหมคะ
ที่แน่ๆคือขั้นต่ำอะค่ะทุกเรื่องจะต้องมีการวิเคราะห์cost and benefit อย่างน้อยที่สุดอะค่ะมาตรการที่ต้องใช้ต้องมีการวิเคราะห์อยู่แล้วว่าเหมือนกับว่าผลลัพธ์ที่จะได้อะคุ้มค่ากับต้นทุนหรือว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหรือไม่อะนะคะเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเราสามารถคิดโซลูชันได้มากกว่า1โซลูชันสำหรับการแก้ไขปัญหานั้นๆนะคะเราก็จะคิด cost and benefit สำหรับแบบตัวเลือกอื่นๆด้วยอะค่ะอยู่ที่ว่าปัญหานั้นๆเนี่ยเราสามารถคิดทางเลือกออกมาได้มากหรือน้อยแค่ไหนอะค่ะเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่อธิบายให้หน่วยงานหลายๆหน่วยงานฟังเนี่ยนะคะก็จะบอกว่าก่อนที่เราจะมาทำเริ่มร่างกฎหมายต้องดูก่อนเลยว่ามีทางเลือกอื่นไหมมีทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าโดยไม่ใช้กฎหมายได้ไหมหรือใช้กฎหมายแต่ว่าใช้กลไกที่เบากว่านะคะเช่นจากอนุญาตก็เป็นระบบแจ้งหรือเป็นระบบลงทะเบียนอย่างเงี้ยใช้ได้ไหมนะคะก็เป็นสิ่งที่พยายามย้ำเตือนอยู่ก็พอมาได้ยินวันนี้ก็ค่อนข้างชื่นใจที่ว่ากรต.มีการทำดำเนินการในลักษณะนี้นะคะค่ะลำดับถัดไปนะคะขอเชิญคุณศินีส้มมีนะคะพูดถึงผลงานการดำเนินการของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะขอเชิญค่ะค่ะเรียนท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะดิฉันเป็นตัวแทนของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีหน้าที่ในการเป็นฝ่ายเลขาและสนับสนุนการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติก็ด้วยที่รัฐธรรมนูญมาตรา 77 เนี่ยกำหนดไว้ว่าขบวนการตามกฎหมายเนี่ยจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นนะคะในขบวนการตรงนี้ค่ะก็เป็นที่มาของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะในการทำหน้าที่สนับสนุนฝ่ายนิติบัญญัติในการที่จะต้องมีหน้าที่ในการรับฟังความคิดเห็นกรณีที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประชาชนที่เข้าชื่อเสนอกฎหมายซึ่งทั้งท่านสมาชิกและประชาชนที่เสนอกฎหมายเนี่ยจะไม่มีรายงานผลการรับฟังความคิดเห็นผลกระทบต่อการเสนอร่างพระราชบัญญัติใดๆเนี่ยมาให้ทางสภาก่อนที่จะบรรจุระเบียบวาระให้สภาพิจารณาตรงนี้สำนักงานได้เล็งเห็นความสำคัญก็เลยตั้งเป็นรูปแบบของคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อดำเนินการเป็นกลไกในการที่จะช่วยรับฟังความคิดเห็นของร่างพระราชบัญญัติที่ท่านสสเสนอและก็ที่ประชาชนเสนอจึงเป็นที่มาว่าสำนักงานเลยมีขบวนการในการรับฟังความคิดเห็นนะคะหลักเลยอะค่ะที่เราทำนะคะแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงและสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เนี่ยอย่างแรกเลยที่เราทำค่ะผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกับส่วนที่สองถ้าเราเห็นว่าร่างไหนเนี่ยการเสนอผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานเนี่ยอาจจะไม่รอบคอบหรืออาจจะมีประเด็นที่สำนักงานหรือท่านสมาชิกเวลาที่จะพิจารณาร่างกฎหมายนั้นๆเวลาที่เข้าสู่ขบวนการพิจารณาของสภาเนี่ยมีความจำเป็นต้องทราบก่อนว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากร่างอันเนี้ยหากเป็นกฎหมายเนี่ยมีความสำคัญเช่นไรแล้วเขามีผลกระทบอย่างไรเนี่ยในบางร่างเนี่ยค่ะสำนักงานก็จัดให้มีการลงไปจัดสัมมนานะคะอย่างยกตัวอย่างร่างเกี่ยวกับประมงซึ่งร่างการประมงเนี่ยค่ะก็จะเป็นที่ทราบว่าตอนนั้นเนี่ยพี่น้องประมงอะค่ะก็จะได้รับความเดือดร้อนจากการที่การถูกจับหรือการมีประเด็นว่าการออกไปจับปลาต่างๆเนี่ยมีปัญหาในข้อกฎหมายตรงนี้ท่านสสก็เล็งเห็นแล้วก็เสนอกฎหมายเพื่อแก้ไขในเรื่องนี้วิธีการที่เรารับฟังความคิดเห็นนะคะสำหรับร่างอันนี้สำนักงานได้ไปจัดสัมมนาในพื้นที่เราอยากรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ในส่วนที่เขามีการทำหน้าที่ในการทำประมงเนี่ยเขามีผลกระทบอย่างไรกฎหมายที่จะออกมาเนี่ยควรจะเป็นกฎหมายในลักษณะไหนที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับเขาและสามารถใช้บังคับได้นะคะอันนี้เราลงไปในพื้นที่อย่างร่างพรบลำไยก็เช่นกันเราไม่ได้รับฟังเฉพาะผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานแต่เรามีการจัดสัมมนาให้กับพี่น้องในพื้นที่ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะขอแนะนำนะคะคลิปการประชาสัมพันธ์สำหรับเวลาที่เรา
รับฟังความคิดเห็นร่างต่างๆก่อนจะบรรจุระเบียบวาระเนี่ยประชาชนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอะค่ะสามารถที่จะเข้ามาทางเว็บไซต์แล้วจะดำเนินการได้อย่างไรสำหรับหากท่านอยากเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างนั้นๆนะคะขอเสนออนุญาตเปิดคลิปค่ะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 บัญญัติให้รัฐต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นและวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากร่างกฎหมายรวมทั้งเปิดเผยผลการรับฟังความคิดเห็นต่อประชาชนประชาชนสามารถมีส่วนร่วมและแสดงความคิดเห็นได้โดยสมัครเป็นผู้ให้ความเห็นร่างกฎหมายต่างๆรวมทั้งติดตามร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้งและร่วมแสดงความคิดเห็นต่อร่างกฎหมายได้ที่ www.parliament.go.th/section77ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่คลิปวิดีโอที่เราสำหรับใช้ในการประชาสัมพันธ์ว่าให้ประชาชนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นในร่างพระราชบัญญัติในทุกๆขบวนการหลังจากที่สสเสนอมาใช่ไหมคะหลังจากสสเสนอร่างหรือประชาชนเสนอร่างเราจะมีคณะกรรมการในการวินิจฉัยแล้วกำหนดประเด็นในการตั้งคำถามแล้วก็ถึงจะเอาไปขึ้นเว็บไซต์ว่าให้ประชาชนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วถ้าเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราจะเรียกว่าผู้ที่มีผลกระทบโดยตรงกับร่างพระราชบัญญัตินั้นๆสำหรับหน่วยงานที่เขาต้องปฏิบัติตามร่างพระราชบัญญัตินั้นเราจะใช้วิธีเป็นจดหมายแล้วก็สอบถามให้ตอบกลับมาแล้วก็ให้แสดงความคิดเห็นว่าเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติอันนี้หน่วยงานต่างๆเนี่ยมีข้อเสนอแนะอย่างไรหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาสรุปผลการรับฟังความคิดเห็นเอาขึ้นเว็บไซต์อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็รวบรวมผลต่างๆเนี่ยเสนอเข้าสู่สภาเพื่อให้ที่ประชุมสภาพิจารณาพร้อมกับตัวร่างพระราชบัญญัตินั้นในขบวนการวาระแรกก่อนที่ประชุมจะพิจารณารับหลักการนะคะจะต้องมีเอกสารแนบรายงานผลการรับฟังความคิดเห็นในทุกร่างพระราชบัญญัติแต่ถ้าเป็นกรณีร่างพระราชบัญญัติที่คณะรัฐมนตรีเสนอทางกฤษฎีกาท่านจะทราบดีว่าจะไม่ใช่หน้าที่ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการรับฟังความคิดเห็นจะเป็นหน่วยงานต่างๆที่เป็นเจ้าของกฎหมายนั้นนะคะทำมาให้เราแล้วก็ส่งไปที่สภาพร้อมกับเวลาที่ครม.เสนอร่างมาที่สภาจะต้องแนบรายงานผลการรับฟังความคิดเห็นมาให้เราด้วยขบวนการเวลาที่รับเรื่องมาแล้วตอนบรรจุสำนักประชุมคือสำนักของดิฉันจะต้องเอารายงานผลการรับฟังความคิดเห็นอันนี้ประกอบตอนที่บรรจุระเบียบวาระเพื่อให้ท่านสมาชิกพิจารณาควบคู่กันไปด้วยนะคะขออนุญาตแสดงตัวเลขว่าในสภาชุดที่26อะค่ะชุดนี้อะค่ะว่าสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะเราได้ทำการดำเนินการรับฟังความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติที่เป็นร่างของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและร่างของประชาชนนะคะไปอย่างไรบ้างนะคะอันนี้จะเป็นตัวเลขนะคะในสภาชุดที่26ก็คือชุดนี้นะคะก็จะมีที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย118ฉบับนะคะเป็นร่างการเงินนั้นหมายถึงร่างการเงินนั้นหมายถึงก่อนที่จะบรรจุระเบียบวาระได้ต้องให้ท่านนายกรับรองนะคะไม่เป็นร่างการเงินก็จำนวน68ฉบับเสนอโดยประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง25ฉบับนะคะเป็นการเงิน17ฉบับไม่เงิน8ฉบับภาพรวมนะคะสถานะการดำเนินการตามมาตรา77ต่อร่างกฎหมายนะคะกำลังเปิดรับฟังตอนนี้อยู่9ฉบับปิดรับฟังไปแล้วค่ะ134เผยแพร่ผลการรับฟังความคิดเห็น126นะคะถ้าท่านสนใจแล้วก็รายละเอียดแล้วก็รวมถึงวิธีการว่าท่านจะเข้ามาเสนอรับฟังความเห็นได้อย่างไรคะท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนนะคะแล้วเรายังมีเปิดกว้างในลักษณะของวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาด้วยนะคะตรงนี้ขออนุญาตไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณศินีมากเลยนะคะได้ฟังแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะโดยเฉพาะประเด็นหนึ่งเพราะว่าอย่างที่คุณศินีได้พูดไปว่าเวลาหน่วยงานเนี่ยที่เป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขาต้องดำเนินการเวลาร่างกฎหมายใช่ไหมคะเขาก็จะดำเนินการรับฟังความคิดเห็นจัดทำรายงาน RIA ด้วยตัวเองและทีนี้เนี่ยหน่วยงานเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาก็มีงบประมาณมีบุคลากรอยู่แล้วแต่ทีนี้พอถ้าเป็นร่างที่เสนอโดยประชาชนเนี่ยใช่ไหมคะรู้สึกฟังแล้วรู้สึกดีใจมากที่ทางสำนักเลขาธิการได้เข้ามาช่วยเหลือให้ประชาชนช่วยในการรับฟังร่างกฎหมายที่ไม่ใช่แค่ช่วยนำมาประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะแต่ว่าช่วยไปถึงในขั้นการตั้งคำถามว่าตั้งคำถามวิเคราะห์แล้วก็ตั้งคำถามให้ด้วยว่าตั้งคำถามยังไงถึงจะดีนะคะทำให้ทางภาคประชาชนเนี่ยที่เขาอาจจะไม่คุ้นชินกับการดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยก็มีผู้เข้ามาช่วยเหลือเขาได้นะคะทีนี้มีคำถามเล็กๆคำถามหนึ่งนะคะก่อนจะไปท่านต่อไปคือว่าเมื่อกี้เห็นว่าการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยถ้าทางสผ.เป็นผู้ดำเนินการเนี่ยจะดำเนินการผ่านเว็บไซต์ใช่ไหมคะของตัวเองแล้วก็มีทางประชาสัมพันธ์ผ่านโทรทัศน์นะคะของรัฐสภาเคยมีการมาใช้ตัวระบบกลางทางกฎหมายเพื่อรับฟังความคิดเห็นประกอบไปด้วยไหมคะตรงนี้เราจะยังไม่ได้ไปตรงนั้นนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วิธีการประชาสัมพันธ์แล้วก็จากเว็บของเรานะคะแล้วก็สื่อประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงเนี่ยเราจะมีมากหากท่านสนใจนะคะท่านสามารถเข้าไปดูที่หน้าเว็บในเรื่องม.77ได้นะคะจะมีเอกสารแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ท่านสนใจได้ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะค่ะต่อไปนะคะเป็นว่าที่ร้อยตรีกฤษกันตานนท์นะคะผู้แทนสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะขอเรียนเชิญค่ะครับก็สวัสดีผู้เข้ารับการประชุมทุกท่านนะครับผมก็เป็นผู้แทนจากสำนักงานสถิติแห่งชาติครับก็จะขออนุญาตนำเสนอขั้นตอนสั้นๆซึ่งพอดีไม่ได้เตรียมสไลด์มานะครับขอจะพูดแบบเฉพาะประเด็นสำคัญเลยที่เราได้ดำเนินการจัดทำรายงานประเมินผลสำลิดมาครับก็สิ่งที่สำคัญเลยคือสำนักงานสถิติแห่งชาติครับก็คือเป็นหน่วยงานกลางของรัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการเก็บรวบรวมสถิติข้อมูลโดยเน้นไปทางด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมครับซึ่งพระราชบัญญัติหลักๆของเรากฎหมายหลักๆของเราก็คือพระราชบัญญัติสถิติ 2550 ครับก็ใช้บังคับมาก็นานพอสมควรแล้วก็เนื่องจากเกิดปัญหาในทางปฏิบัติของผู้ปฏิบัติก็เลยต้องมีการประเมินผลสำลิดขึ้นมาครับแล้วก็ซึ่งการประเมินสำลิดนั้นเราก็เลยมองว่าเพื่อให้เกิดความกระชับและชัดเจนที่สุดเราก็กำหนดประเด็นโดยจัดกลุ่มตามพรบมาครับก็เริ่มต้นตั้งแต่นิยามของคำต่างๆในพรบสถิติครับแล้วก็ตัวอำนาจหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาติครับแล้วก็จะเป็นเรื่องที่การเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการจัดทำสัมมโนและการสำรวจตัวอย่างครับว่าของเราจะมีการออกกฎกระทรวงแล้วก็ออกประกาศเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลของประชาชนผู้มีหน้าที่ให้ข้อมูลครับซึ่งประเด็นนี้บางทีอาจจะต้องเขาเรียกว่ากระทบต่อสิทธิหรือเสรีภาพของประชาชนเราก็เลยต้องมีการอาศัยอำนาจกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการรักษาความลับของข้อมูลครับแล้วก็หน้าที่ต่อไปที่สำคัญของเราคือการให้บริการข้อมูลทางด้านสถิติครับซึ่งพอเราสโคปประเด็นเหล่านี้ได้แล้วแล้วก็ทำการประเมินผลสำลิดตามกฎหมายตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ครับก็ผลออกมาก็เรารับฟังทั้งสองทางคือทางที่ผลสุดท้ายแล้วคือควรมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายซึ่งก็เป็นไปตามประเด็นที่เราตั้งข้อสังเกตไว้ครับแต่เราก็ไม่ได้ละเลยเสียงที่ว่าไม่ควรแก้ไขเราก็นำมาวิเคราะห์ประเมินผลสำลิดทุกประเด็นไม่ได้มีแต่เพียงตัวเลขที่เก็บข้อมูลมาครับก็จะมีข้อสังเกตต่อท้ายในทุกๆประเด็นครับท่านก็สามารถไปดูที่รายงานการประเมินผลสำลิดได้ครับเนื่องจากเดิมสำนักงานสถิติแห่งชาติเราจะเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการเขาเรียกว่าแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่เดินสำรวจสนามครับ
หรือว่าเป็นเฟสทูเฟสครับปัจจุบันนี้เราได้มุ่งไปที่การเก็บข้อมูลจากฐานทะเบียนเป็นดิจิตอลเบสครับก็เลยต้องมีการปรับปรุงพรบฉบับนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยเรากำลังดำเนินการทำวิเคราะห์ผลกระทบของกฎหมายเพื่อจัดทำร่างกฎหมายซึ่งเป็นผลจากการประเมินผลสำลิดกฎหมายมาแล้วครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเพื่อจะทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบต่อไปครับเบื้องต้นขอนำเสนอเท่านี้ครับค่ะขอบพระคุณคุณกฤษมากเลยนะคะตัวพรบที่บอกว่าประเมินผลสำเร็จแล้วเนี่ยแล้วก็จะไปดำเนินการแก้ไขกฎหมายต่อไปอันนี้คือพรบอะไรนะคะเป็นพระราชบัญญัติสถิติครับสถิตินะคะที่เป็นตัวหลักเลยของสำนักงานสถิติแห่งชาติคำถามนิดเดียวค่ะเวลาหน่วยงานเนี่ยเขาทำการประเมินผลสำเร็จก็ดีหรือว่าทำการวิเคราะห์ผลกระทบก็ดีเนี่ยปัญหาหนึ่งที่หน่วยงานประสบก็คือบอกว่าเราไม่มีสถิติมาพูดมาเขียนลงไปในรายงานของเราของสำนักงานสถิติแห่งชาติด้วยความที่เป็นท่านมีสถิติเยอะไหมเวลาท่านทำการประเมินผลสำลิดของกฎหมายเนี่ยมีการเก็บรวบรวมสถิติแล้วนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลของท่านมากน้อยแค่ไหนคะแล้วนำมาใช้ยังไงบ้างคะเนื่องจากเรามีกลุ่มผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสถิติเยอะพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนครับนอกจากนี้ยังมีพวกเป็นภาคีเครือข่ายของสถิติด้วยครับเพราะฉะนั้นเวลาเก็บรวบรวมข้อมูลเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงกลุ่มเครือข่ายของเราทุกภาคส่วนครับเพราะฉะนั้นพอเก็บรวบรวมมาแล้วเราก็มีการจัดทำก็เป็นรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นทางด้านสถิติครับก็ลงเผยแพร่ในรายงานบ้างบางส่วนครับค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะค่ะในลำดับสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นคุณอภิชนจันทรเสนนะคะผู้แทนจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้จะมาเล่าถึงบทบาทและการผลักดันของธนาคารแห่งประเทศไทยในเรื่องการดำเนินการตามพรบหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายขอเรียนเชิญค่ะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับจริงๆหลายท่านก็คุ้นเคยกันดีนะครับจริงจะบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นไม่ใช่ตื่นเต้นเพราะมาพูดนะครับตื่นเต้นเพราะว่าก่อนนี้ทุกครั้งผมจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นทีมงานคืออยู่กฤษฎีกาทีมนี้มาก่อนนะครับที่เป็นคนทำเรื่องหลักเกณฑ์พรบนี้แล้วก็เป็นคนออกหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับแต่ว่าด้วยสัก2 ปีที่แล้วนะครับก็มีโอกาสย้ายไปทางที่ทางแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับวันนี้จริงๆตั้งใจจะมาเล่านะครับว่าพอย้ายจากฝั่งคนออกกฎมาเป็นคนต้องปฏิบัติตามแล้วได้เห็นอะไรยังไงนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่จะได้แชร์ข้อมูลกันนะครับคือตั้งแต่ผมอยู่เป็นทีมนี้นะครับเราก็จะมีทางประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นก็จะเป็นทางผู้บริหารท่านอื่นนะครับก็จะเป็นพาร์ทเนอร์กันไม่ว่าจะเป็นการทำกฎกติกาการให้ความเห็นเราก็จะเจอว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยหรือเซ็นทรัลแบงก์ของเรานะครับน่าจะเป็นเด็กดีที่สุดนะครับในการทำตามกฎต่างๆตอนนั้นก็ยังคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมหน่วยงานนี้เขาถึงเป็นเด็กดีได้ขนาดนี้ทำทุกอย่างจริงๆนะครับต้องการอะไรก็พยายามที่จะdeliverให้เรานะครับก็สงสัยมาตลอดว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นได้แล้วจะทำให้เกิดหน่วยแบบนี้ในหน่วยอื่นได้หรือไม่ยังไงนะครับพอมีโอกาสมากำกับดูแลตรงนี้เองนะครับก็ได้คำตอบนะครับว่าเป็นเด็กดีจริงๆแต่เป็นเด็กดีนี่ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับและเหนื่อยนะครับก็เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับวิเคราะห์งานตัวเองเนี่ยอันนี้ก่อนจะพูดตรงนั้นเล่าให้ฟังทั้งนิดก่อนดีกว่าว่าเราทำอะไรบ้างนะครับจริงๆเขาเรียกว่า RIA ของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่ต้องใช้คำนี้เนี่ยเพราะว่าผมเองย้ายมาสัก2 ปีเนี่ยบางทีพูดในแบงก์ผมก็ยังงงอยู่นะครับเพราะว่า RIA ของที่ธปท.กับของกฤษฎีกาเนี่ยใช้คำเดียวกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า RIA ของงานฝั่งทางแบงก์เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าทำก่อน
พรบหลักเกณฑ์ด้วยซ้ำนะครับจะเป็น RIA ฝั่งที่เป็นตัวกลมๆนะครับคือมันมีแนวคิดเรื่อง regulatory impact assessment มาอยู่แล้วนะครับผู้บริหารแบงก์ชุดตั้งแต่ก่อนหน้าท่านก็ไปรับรู้รับทราบมาแล้วท่านก็เห็นด้วยว่าเกณฑ์ของแบงก์เนี่ยมันก็เป็นกลไกสำคัญที่ถามว่าเศรษฐกิจจะเดินได้หรือไม่ยังไงนะครับหรือแม้แต่สถาบันการเงินผู้ใต้กำกับจะพัฒนาได้หรือไม่ยังไง Innovation จะมาหรือไม่ยังไง RIA Bank เป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนกฤษฎีกาที่จะให้ทำนะครับก็มีการทำ RIA กันภายในซึ่งก็มีทำทั้งสองแบบนะครับจะมีตั้งแต่ท็อปดาวลงมาเราจะเรียกว่า RIA Policy ก็คือผู้บริหารระดับสูงก็ประชุมกันตอนนี้เรามีปัญหาอะไรเราอยากผลักดันมาร์เก็ตไปทางไหนเกณฑ์เราไม่รับตรงไหนมาคุยกันนะครับผู้บริหารแต่ละหลายฝ่ายเรามีฝ่ายเยอะมากแล้วเราก็บอกว่างั้นใครไปทำอะไรก็จะมีเกณฑ์ลงมาว่าใครรับผิดชอบใครทำอะไรต้องดีลิเวอร์เมื่อไหร่แล้วก็จะต้องทำภายในให้มันสำเร็จผลยังไงนะครับแล้วก็มีกระบวนการเช็คกันอย่างละเอียดนะครับเช่นถ้าเกิดสมมุติทำไม่ได้แปลว่าประเมินผลงานปีหน้ามีปัญหานะครับผมเองก็เจอแล้วปีนี้หลังจากเข้ามาทำก็มีโจทย์ลงมาว่าผมต้องดูเรื่องอะไรบ้างนะครับงานตัวอย่างสำคัญของ RIA Policy นะครับก็จะเป็นอย่างเช่นเรื่องของระบบชำระเงินนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นทางสถาบันการเงินมันค่อนข้างนิ่งนะครับเพราะว่ากฎหมายมันเป็น100 ปีละที่ดูเรื่องสถาบันการเงินมาพัฒนาตามลำดับนะครับแต่เรื่องระบบชำระเงินคือฝั่ง payment ไม่ว่าจะเป็น e-money ชำระเงินแทนเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆโหมันเยอะมากตอนนี้นะครับกฎหมายออกมาปี 60 แต่ทุกอย่างเร็วมากฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาทบทวนกันว่าไอ้การกำกับดูแลรายประเภทยังจำเป็นไหมหลักเกณฑ์ต่างๆจำเป็นไหมนะครับอันนี้เราทำกันอย่างทำอยู่แล้วก็ทำต่อเนื่องนะครับก็ดูของกลต.ว่ามันมีบูติกที่เป็นอะไรนะบูติกใบอนุญาตบูติกที่ออกมาบางเรื่องก็พอเฉพาะอันบางเรื่องก็ภาพรวมตอนนี้ก็ศึกษากันอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำอีกอันหนึ่งเราก็ทำเรื่อง Data นะครับเพราะว่าแบงก์ชาติเก็บข้อมูลเยอะมากจากผู้ประกอบธุรกิจจากประชาชนจากต่างๆก็มาทวนกัน Data อันไหนจำเป็นบ้างมีอันนึงที่เราขอถ้าเราไม่ขอเรายังคุมเศรษฐกิจไหวไหมนะครับหรือบางอันเราต้องซื้อ Data จากต่างประเทศเราไม่ซื้อได้ไหมจะได้ประหยัดงบอันนี้ก็มีการทำนะครับอันนี้คือฝั่ง policy ฝั่ง lean process อันนี้จะเป็นลักษณะของ bottom up ขึ้นมาให้แต่ละฝ่ายงานคิดเองเลยว่าในส่วนของเขาเนี่ยเขาอยากที่จะปรับอะไรเพื่อให้กระบวนการทำงานมันง่ายขึ้นนะครับอย่างนี้ก็ตัวอย่างจะเป็น HR นะครับเพราะว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยเราไม่ได้อยู่ใต้กฎกพ.เราก็จะมีกฎที่คล้ายๆ HR ของกพ.แต่ว่ามันก็มีลักษณะกับเหมือนของคนที่แบงก์เราก็ต้องมาปรับทำยังไงให้นักเรียนทุนเรามีความสุขอยู่สบายแต่ว่ายังต้องใช้ทุนไม่หนีไปที่อื่นนะครับทำยังไงให้พนักงานเวลาลาออกแล้วเขารู้สึกประทับใจกับเรานะครับแล้วถ้ามีโอกาสคราวหน้าเดี๋ยวเขากลับมาใหม่ไม่ใช่ว่าลาออกจากกันแล้วโกรธกันไปเลยนะครับหรือทำยังไงให้การรักษาพยาบาลของเรามันสะดวกนะครับเจ็บป่วยก็ไม่เป็นไรรีบรักษาให้หายแล้วกลับมาอันนี้ก็มีการทวนกันอันนี้เป็นฝั่งของที่แบงค์ทำอยู่แล้วก็เลยจะใช้คำว่า RIA กับงานตรงนี้เป็นหลักนะครับพอพรบหลักเกณฑ์เข้ามาเสริมด้านซ้ายนะครับก็เราเจอว่าเรามีกฎหมายเยอะมากเรามีพรบ20 ฉบับโดยมีประมาณสัก9 ฉบับเป็นหลัก11 ฉบับเป็นรองนะครับตรงนี้ก็พูดด้วยความมั่นใจว่าอะไรก็ตามที่กฤษฎีกาให้ทำที่นี่ก็พยายามทำให้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับจนแม้กระทั่งการเร่งรัดมาตรา22ก็เดี๋ยวจะออกให้ครบภายในไม่นานนะครับเหลืออีกไม่กี่ฉบับแล้วก็เรื่องการรับฟังกันทุกอย่างอันนี้ก็ทำคิดว่าโอเคได้อย่างสมบูรณ์แต่อย่างที่พูดเนี่ยถามว่าทำไมถึงทำได้แบบนี้นะครับก็คงจะเล่าว่า
อันเนี้ยมันเริ่มต้นจากโทน from the top แน่ๆนะครับที่ประสานกับกฤษฎีกาต้องไปคุยที่ประสานกับกฤษฎีกาต้องไปคุยต้องไป negotiate กับทางฝ่ายนโยบายว่าคุณทำอยู่แล้วก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทำเพิ่มได้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็คงประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับมันมีที่อยากจะเสริมก็คือพอดีที่แบงค์เนี่ยเราจะกำหนด risk appetite ชัดเจนว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้นะครับซึ่ง risk เบอร์ 1ของเราอันหนึ่งก็คือ compliance risk จะเป็น central bank ที่ดีก็จะต้องทำตามนโยบายทางการเงินถูกต้องไหมคะที่ต้องดำเนินการตามพูดกันตรงๆก็คือเจ้านายสั่งมาบอกจะเอานโยบายเนี้ยคุณไปทำมาคุณไปทำรายละเอียดมาใช่ไหมเคยเกิดขึ้นไหมคะคุณอภิชนคิดว่าควรทำยังไงคือพอเราไปศึกษาในแต่ละเรื่องในรายละเอียดมาแล้วเนี่ยทำรายงาน IA มาแล้วหรือทำรายงานการประเมินผลสำฤทธิ์หรือว่าไปรับฟังผู้เกี่ยวข้องมาแล้วเนี่ยเราได้รายงานออกมาเป็นในลักษณะหนึ่งเราจะทำยังไงให้ผู้บริหารหรือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยเขาเชื่อถือให้ความสำคัญกับรายงานที่เราทำขึ้นไปแล้วพิจารณาข้อเสนอของเราอย่างจริงจังนี้มีแนวทางไหมคะครับคำถามยากจริงนะครับอันนี้ผมลองทวนนิดนึงนะครับว่าผมว่าจริงๆเนี่ยการเขียนรายงานน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับแต่ว่าข้อมูลในรายงานที่จะมาเขียนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตลอดกระบวนการฉะนั้นผมว่าจริงๆเนี่ยมันต้องคุยกับท่านทั้งหลายที่เซตนโยบายให้ชัดเนาะว่าสิ่งที่ท่านเซตเนี่ยถ้าศึกษาแล้วรับฟังแล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าท่านบอกว่าจะเอาแบบนี้ผมว่ามันก็อาจจะมีในสมัยก่อนนะครับแต่ผมว่าสมัยนี้เนี่ยด้วยความที่สังคมเปิดกว้างทุกอย่างมันเป็นข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็ทุกอย่างเร็วมากเนี่ยและการทำงานส่วนใหญ่จริงๆที่แบงค์เนี่ยนะครับฉะนั้นผมว่ามันต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะครับว่าในกระบวนการที่เราคิดเนี่ยเรามั่นใจในทางเลือกของเราแค่ไหนเรามีตัวเลือกแค่ไหนเรามองรอบด้านหรือยังนะครับซึ่งตามนโยบายปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ากว่าจะออกได้สักอย่างเนี่ยมองรอบด้านกันจริงๆครับค่ะขอบพระคุณคุณอภิชนนะคะคำถามยากแต่ว่าก็ตอบได้นะคะแล้วก็ตอบได้ดีด้วยนะคะก็ในลำดับสุดท้ายนะคะก่อนจะจบเซสชั่นในของดิฉันในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ทางผู้ร่วมอภิปรายนะคะทั้ง4ท่านนะคะฝากคำถาม2ข้อนะคะให้ทุกท่านข้อแรกก็คือว่าในฐานะที่พวกท่านเป็นหน่วยงานแชมเปี้ยนของเราเนี่ยท่านมีคำแนะนำอะไรที่จะฝากไปให้หน่วยงานอื่นๆนะคะเพื่อพัฒนาการดำเนินการตามพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายนะคะเป็นคำถามที่1และคำถามที่2เนี่ยด้วยความที่ตัวกลไกตามพระราชบัญญัติของเราเนี่ยก็ใช้บังคับมา5ปีแล้วเดี๋ยวก็ต้องประเมินผลสำฤทธิ์ของกฎหมายของเราเองด้วยเหมือนกันท่านคิดว่ามีกลไกไหนไหมที่ท่านดำเนินการตามแล้วมันยังเป็นอุปสรรคนะคะแล้วก็อยากให้มีการปรับปรุงกลไกให้ดีขึ้นในทางใดทางหนึ่งค่ะขอเชิญเลยค่ะท่านใดก่อนก็ได้เชิญพี่ศินีเลยค่ะสิ่งแรกที่จะเป็นข้อเสนอแนะนะคะคือทำอย่างไรก็ได้ถ้าหากต้องมีการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ข้อมูลที่จะทำอย่างไรให้สื่อออกไปว่าสิ่งนี้จะกระทบกับตัวเขาส่วนไหนเกี่ยวข้องกับเขาส่วนไหนเพื่อจะดึงความสนใจว่าตรงเนี้ยเขามีผลกระทบนะเขาจะได้รู้บางทีเนี่ยถ้าเราไม่สื่อสารออกไปเนี่ยขณะที่ถ้าท่านมุมมองของคนสภานะคะก็เราจะมองในเรื่องของแง่กฎหมายนะคะแต่ตัวงานอื่นเนี่ยอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องใช้กฎหมายก็ได้แต่ที่สภาเนี่ยเราเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยอะไรก็ตามที่เราจะออกไปบังคับใช้กับประชาชนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาสื่อสารถึงเขาว่าสิ่งนี้เนี่ยจะกระทบกับเขานะคะส่วนในแง่ของการพัฒนาในส่วนต่อไปว่าจะมีกระบวนการในแก้ไขอย่างไรเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของระยะเวลานะคะในการรับฟังว่าเราควรกำหนดให้ชัดเจนไหมหรือว่าเราจะมีลักษณะอย่างอื่นที่จะไม่ใช่เรื่องกรอบเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นในส่วนของคำแนะนำนะคะก็จริงๆเห็นในลักษณะเดียวกันกับที่ท่านผู้พูดหลายๆท่านได้พูดไปแล้วนะคะว่าในการทำการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นตัว IA หรือรายงานการประเมินผลสำลิดก็แล้วแต่นะคะคือคงไม่ใช่ว่าแบบฟอร์มนี้ให้ฝ่ายกฎหมายกรอกเพียงแค่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆคนที่รู้เรื่องในแต่ละหัวข้อที่ดีที่สุดก็คือฝ่ายงานนั้นๆที่เป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่ให้คนที่ทำในหัวข้อเรื่องนั้นๆจริงๆมามีส่วนร่วมในการทำอาจจะกระจายไปเลยว่าหัวข้อนี้เป็นฝ่ายนี้หัวข้อนี้เป็นฝ่ายนี้แล้วก็ฝ่ายกฎหมายเนี่ยแค่ช่วยตรวจดูหรือว่าช่วยดูความเสี่ยงว่าครบถ้วนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะช่วยให้ได้ผลลัพธ์หรือได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพสูงสุดอะไรเงี้ยแล้วก็เวลานำเสนอขึ้นไปถึงผู้บริหารอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอุปสรรคนะคะอันนี้อาจจะเป็นว่าอาจจะขอเป็นคำแนะนำจากทางกฤษฎีกาด้วยก็ได้นะคะอย่างทางกลต.เนี่ยเราจะมีการทบทวนแล้วก็ปรับปรุงกฎหมายอยู่เสมอๆนะคะเรียกได้ว่าเกือบทุกปีมักจะมีประเด็นที่จะต้องแก้ไขกฎหมายอยู่ตลอดเลยอะไรเงี้ยนะคะบางทีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าปีนี้เนี่ยเราเสนอแก้ไขกฎหมายอยู่มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นสำหรับการแก้ไขกฎหมายเรามีประเด็นอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเผอิญถึงรอบการประเมินผลสำลิดกฎหมายฉบับนี้พอดีแล้วเราก็เลยต้องเปิด hearing ทำ IA การกฎหมายฉบับนี้นะคะในช่วงเวลานี้แล้วก็ทำประเมินผลสำลิด hearing แบบในช่วงเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีเอกสารแล้วก็ขั้นตอนที่ต้องทำเนี่ยซ้ำๆกันแต่ว่าพอมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะคะหัวข้อปัญหาค่ะที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเป็นหัวข้อเดียวกันเนี่ยทำให้เหมือนกับฝ่ายงานจะรู้สึกว่าเหมือนมีความซ้ำซ้อนกันที่จะต้องทำไม่แน่ใจว่าลักษณะนี้เนี่ยมันสามารถรวบเป็นครั้งเดียวได้ไหมถ้าสมมติเราเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของทั้งสองกรณีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเรารวบแล้วเราคิดว่าเราสามารถเก็บได้ทั้งเป็นการรีวิวทั้งฉบับแล้วก็โฟกัสที่ความเห็นของการนำเสนอหลักการที่จะแก้ไขด้วยอะไรเงี้ยเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะรวบเป็นครั้งเดียวหรืออะไรเงี้ยค่ะค่ะขอบคุณค่ะจริงปัญหาที่ยกขึ้นมานี่เป็นปัญหาที่ดีมากเลยนะคะที่ฉันเองก็ได้รับคำถามมาจากหลายๆหน่วยงานเลยว่ากฎหมายกำลังแก้ไขอยู่ต้องประเมินผลสำลิดไหมจะใช้ข้อมูลร่วมกันยังไงจะใช้ข้อมูลแยกกันยังไงซึ่งตอนนี้ตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยว่าปัจจุบันกฎหมายยังให้ทำแยกกันอยู่ดังนั้นตามกฎหมายก็จะต้องทำแยกกันแต่ก็อธิบายไปทุกครั้งว่าในการทำแยกกันไม่ได้หมายความว่าต้องทำใหม่ทุกครั้งข้อมูลที่เคยทำไปแล้วในครั้งที่1นำมาประกอบและใช้ในการอย่างเช่นเคยแก้ไขกฎหมายไปมีการรับฟังมาแล้วนำข้อมูลนั้นมาแอดมาใช้ในการเขียนรายงานการประเมินผลสำลิดด้วยก็ได้แล้วก็ค่อยรับฟังเพิ่มเติมนะคะแล้วก็มาใส่ก็จะทำให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแต่ทีเนี้ยในต่อไปถ้าหากว่ากฤษฎีกาเองมีการแก้ไขกฎหมายพรบหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายเนี่ยก็ไม่แน่ว่าถ้าเกิดมีการดำเนินการในลักษณะนี้อาจจะมีการเขียนกลไกเพื่อให้ไม่เกิดความซ้ำซ้อนอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะขอบคุณค่ะครับก็ในส่วนของผมนะครับถ้าจะมีข้อเสนอแนะให้หน่วยงานที่จะดำเนินการจัดทำประเมินผลสำลิดของกฎหมายครับก็ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือว่าท่านต้องกำหนดประเด็นที่จะแก้ไขในกฎหมายของท่านให้ได้ให้ชัดเจนครับแล้วก็ประเด็นต่อไปก็คือว่าท่านต้องหาผู้เกี่ยวข้องกับกฎหมายของท่านให้ครบถ้วนครับแล้วก็ภาษาที่จะใช้ในการสื่อสารในการถามรับฟังความคิดเห็นนะต้องเข้าใจง่ายครับก็ผมว่าประเด็นหลักๆน่าจะอยู่ที่3ประเด็นนี้ครับในจะเป็นข้อเสนอแนะให้หน่วยงานอื่นๆนะครับสำหรับปัญหาหรืออุปสรรคของกฎหมายฉบับนี้นั้นนะในภาพรวมนี้ผมว่ายังไม่มีแต่ที่พบคือว่าผมว่าที่สำคัญคือผู้บริหารท่านจะต้องสื่อสารกับผู้บริหารให้ได้ว่าท่านจะกำหนดปัญหาอุปสรรคของกฎหมายของท่านอย่างไรครับและจะแก้ไขไปเพื่ออะไรครับท่านต้องสื่อสารให้ชัดเจนแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือถ้าจะมีไกด์ไลน์ที่ว่าไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของฝ่ายกฎหมายเท่านั้นครับก็คือทุกภาคส่วนทุกส่วนในสำนักงานจะต้องช่วยกันดูแลกฎหมายของสำนักงานของตนเองครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เมื่อกี้ถามคำถามยากผมฝากโจทย์ยากให้เหมือนกันนะครับ ไม่น่าถามเลยนะคะ ครับคือพอดีเคยอยู่ตรงนี้นะครับตอนที่ทราบว่าตอนที่เสนอพรบหลักเกณฑ์แล้วก็แบบฟอร์มต่างๆนะครับเคยมีความคิดที่จะทำแบบฟอร์มและหลักเกณฑ์ค่อนข้างต่างกันสำหรับกฎหมายประเภทต่างๆนะครับเช่นกฎหมายความมั่นคงแบบหนึ่งกฎหมายสังคมแบบหนึ่งกฎหมายเศรษฐกิจแบบหนึ่งกฎหมายทางด้านการเมืองการปกครองอีกแบบหนึ่งนะครับตอนนั้นก็พอดีได้เสนอแล้วนะครับแต่ว่าก็มีความคิดว่าในเมื่อเป็นครั้งแรก5 ปีแรกของกฎหมายก็อย่าเพิ่งที่จะแอดวานซ์ขนาดนั้นเลยนะครับลองทำให้คุ้นชินกันนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้มันมีความคุ้นชินระดับหนึ่งแล้วนะครับถ้าอยากฝากก็คืออยากให้เกิดลักษณะ variation ของกระบวนการและแบบที่ต้องประเมินให้มันสอดคล้องกับพระธรรมกฎหมายนะครับอันนี้เป็นฟีดแบ็กจากคนที่ต้องทำเพราะว่าบางคำถามเนี่ยพอเจอว่ามันไม่เกี่ยวกับเรานะครับแล้วการที่ทางผู้ต้องทำเนี่ยซึ่งต้องคุยกันว่าส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับกลางๆนะครับในฝ่ายที่เป็นกฎหมายหรือทางที่เป็นซัพพอร์ตหน่อยเนี่ยพอต้องเอาคำถามที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวเนี่ยไปคุยกับทางหน่วยตัวหลักของหน่วยงานบางทีมันก็มีความยากลำบากในการคุยกันว่าทำไมต้องประเมินแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยปัญหาก็จะลดน้อยลงเยอะนะครับถ้าเกิดตัวแบบฟอร์มหรือกระบวนการเนี่ยมันรีเฟล็กกับความเป็นกฎหมายนั้นนะครับอาจจะมีสัก 4-5 แบบให้เลือกใช้เหมาะกับตัวหน่วยงานลักษณะกฎหมายนะครับซึ่งผมว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งกับผู้ทำผู้อ่านแล้วก็การใช้งานก็คิดว่าอยากจะฝากงานนี้ให้ทำต่อนะครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะก็สมกับเป็นศิษย์เก่าของกฤษฎีกานะคะเพราะว่าเหมือนอ่านใจกฤษฎีกาได้นะคะคืออย่างที่คุณอภิชนอธิบายเลยว่าเนื่องจากเราเพิ่งมีระบบนะคะ Good Regulatory Practice ของเราเนี่ยก็คือเพิ่งมีระบบการกำกับดูแลเพื่อให้มีกฎหมายที่ดีเนี่ยทุกอย่างเราทำขั้นต่ำหมดเลยรับฟังขั้นต่ำแค่15 วันผ่านระบบกลางนะคะรายงาน RIA หรือรายงานการประเมินผลสัมฤทธิ์เนี่ยทำเพียงแค่เชิงคุณภาพก็คือเขียนบรรยายยังไม่ต้องลงไปคิดเป็นเชิงปริมาณยังไม่ต้องคิดถึงความคุ้มค่าออกมาเป็นตัวเลขมากขนาดนั้นแต่ทีเนี้ยพอ5 ปีผ่านไปหน่วยงานเริ่มเกิดความคุ้นชินหน่วยงานเริ่มทำได้นะคะแล้วก็พบปัญหาว่ากฎหมายบางกฎหมายไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์เยอะขนาดนั้นแต่กฎหมายบางกฎหมายที่สำคัญและจำเป็นจะต้องวิเคราะห์เยอะกว่าในตอนนี้นี่เองเนี่ยขออนุญาตขายของกฤษฎีกานะคะก็เลยทำงานร่วมกับทาง OECDนะคะในการทำเรียกว่า prioritization นะคะคือหมายความว่าต่อไปเนี่ยเราจะมีการจัดกลุ่มกฎหมายและคัดเลือกว่ากฎหมายในแต่ละกลุ่มนี้จะต้องดำเนินการวิเคราะห์ลงลึกมากน้อยชัดเจนมากกว่าทางมากน้อยแค่ไหนนะคะเมื่อเทียบกับอีกกฎหมายหนึ่งและบางกฎหมายเนี่ยอาจจะต้องบังคับลงไปถึงขั้นที่ว่าคุณต้องคิดคำนวณนะคะออกมาเป็นตัวเลขให้ได้ด้วยถึงผลกระทบผลดีผลเสียนะคะซึ่งเรื่องนี้กฎหมายกลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มไหนเนี่ยใครจะไปอยู่ในกฎหมายกลุ่มไหนแล้วจะแบ่งยังไงจะแบ่งเป็นประเภทแบบไหนเนี่ยแล้วจะมีแบบการทำแบบการตอบรายงานแตกต่างกันไป 4-5 แบบอย่างที่คุณอภิชนได้เสนอแนะหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องขออุบไปก่อนเพราะยังคิดไม่ออกนะคะแต่เดี๋ยวก็จะเป็นในระดับถัดไปนะคะขอบคุณค่ะก็คิดว่าครบถ้วนนะคะสำหรับเซสชั่นที่4ของเราในวันนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณท่านผู้เข้าร่วมอภิปรายกับดิฉันทั้ง4ท่านนะคะขอขอบพระคุณค่ะก็พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะที่โพเดียมทางด้านข้างนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของการอภิปรายในวันนี้นะคะจะเป็นการอภิปรายในหัวข้อที่5ชื่อว่ามุมมอง
และข้อแนะนำจากประเทศสมาชิก OECD และผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนะคะโดยช่วงนี้เนี่ยจะพูดถึงความก้าวหน้านะคะของประเทศไทยเขาจะช่วยโอเวอร์วิวเกี่ยวกับความก้าวหน้าของประเทศไทยในการปฏิรูปกฎระเบียบนะคะแล้วก็มีการมาให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงกฎระเบียบให้สอดคล้องกับมาตรฐานของ OECD นะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและคุณภาพของกฎหมายนะคะของประเทศไทยนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมการอภิปรายนะคะในช่วงสุดท้ายนี้นะคะจะประกอบด้วยคุณเกรแฮมรัสเซลนะคะผู้อำนวยการสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคและมาตรฐานสินค้าประเทศอังกฤษนะคะคุณคาเรลบลาฮารัฐมนตรีช่วยว่าการฝ่ายกฎหมายสำนักงานรัฐบาลสาธารณรัฐเช็กนะคะคุณแดเนียลทรึงคานะคะรองหัวหน้าแผนกนโยบายด้านกฎระเบียบสำนักงานกรรมาธิการ OECD นะคะคุณสรินีอัชวานันทกุลผู้ร่วมก่อตั้งและคณะบรรณาธิการไทยพับลิก้าและก็กรรมการผู้จัดการด้านการพัฒนาความรู้บริษัทป่าสาระจำกัดดำเนินรายการโดยคุณนรันทร์ โพพัฒนชัยนะคะนักกฎหมายกฤษฎีกาชำนาญการพิเศษสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะผู้อภิปรายด้วยค่ะครับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมนรันทร์ โพพัฒนชัยนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาครับนี้เป็นเซสชั่นสุดท้ายของวันนะครับอย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนรับรองว่าวันนี้เราจะเลิกเร็วกว่ากำหนดนิดนึงนะครับจะเห็นว่าพวกท่านน่าจะเพิ่งทานอาหารกลางวันก็เลยอยากจะขอรวบช่วงเบรกบ่ายเนี่ยเป็นการเบรกหลังจากที่เราสัมมนาเสร็จแล้วเพื่อที่ท่านจะได้มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมอยากจะพูดคุยกันสามารถที่จะพูดคุยกันตอนรับประทานอาหารว่างในช่วงบ่ายได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นการหนีรถติดด้วยเพราะแถวนี้ก็รถติดค่อนข้างมากนะครับเซสชันนี้มีวิทยากรเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะผมขออนุญาตนำการสนทนาเป็นภาษาอังกฤษนะครับทุกท่านสามารถที่จะใช้หูฟังเพื่อแปลได้หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมตามที่คุณอรพิมได้แนะนำไปนะครับ we have 4 distinguished panelists today one from the UK Mr. Graham Russell we have Daniel Tunka from the OECD we have Carol Blaha from Czech Republic and I think ทุกคนอาจจะรู้จักพี่ยุ้ยหรือว่าคุณสิรินีนะครับเป็นอย่างดีเป็นผู้วิพากษ์สังคมแล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์เคยเป็นนักเศรษฐศาสตร์ยังเป็นอยู่โอเคนะครับซึ่ง the goal of this panel is to reflect on the journey of better regulation here in Thailand from the international principles but also from one of us as well which is คุณสิรินี First of all, I would like for Daniel to maybe give a broad picture of how the OECD, after working with Thailand for the past couple of years, quite some time, to see if the OECD sees the journey that we are going through together, not just Grissadika, not just the OCS, but every one of you, all of the government agency, we are in this journey together. How have the OECD seen this journey so far? Daniel, take it away. Thank you, Naren. And before I start, let me just say it's such a pleasure to be here in this fantastic room, in this fantastic city. All my colleagues back in Paris in the office are really jealous that I was invited to this conference. And it's been a fascinating day today, listening to the experience with all the reforms that have taken place in Thailand since approximately 2017, 2020, I would say. As you said, Narun, we are here right now not for the first time. It is actually a continuation of our cooperation between the OECD and OCS and the Thai administration since 2020. This week, the OECD team is here on what we call a soundboarding mission because we are carrying out another regulatory policy review of Thailand. And I'm
trying to move the slides, but the clicker doesn't seem to be. It was working this morning. Well, it was. I was Okay. using it, but not now. Like many things in Thailand, in the afternoon seems to be quite slow. Okay, I can understand that. Yeah, me too. So we are here to test our preliminary assessment, to test our recommendations. And during this presentation, we've just heard, I think we are on the right track because the presentations were quite in line. But let me just say that what we're presenting here is our assessment, our recommendations, and in the OECD, we tend to give recommendations for improvement. We tend to point at gaps and challenges. But make no mistake, we really appreciate the huge progress Thailand has gone through since 2020 in implementing regulatory management tools. And we truly appreciate the important role OCS and other institutions are playing in implementing regulatory quality and regulatory management tools. However, because we do a review, we always point at the problems, gaps, and this is what I'm going to talk about mostly during my presentation. We've heard already about all the important reforms, the famous Section 77 and the 2019 Act, so I do not need to go through them again. What we're recommending there is really that you should continue and expand this regulatory policy and continue with your commitment, with the commitment of the Thai administration to improving regulation, to regulatory reform, and support informed policy making that is based on evidence. I think what maybe needs to be done is clarifying and potentially strengthening the roles of some institutions such as the OCS. And if you remember my presentation from this morning, there needs to be a coach, and I think you're playing that role excellently, but there also needs to be a gatekeeper, a policeman. And there I think your role should be maybe strengthened. You should be given more powers in making sure that all the regulations that are adopted are of high quality and accompanied by good analysis. But we will talk about this also a little bit later. Ex-ante area, I think there the progress is the most visible one. Anyone we meet in the administration knows about the importance of RIA. All the departments, all agencies have some experience with implementing regulatory impact assessment, and that is really important. It also seems that they understand the importance of RIA for their work. However, and again, this is a case in many OECD countries as well, in many cases, RIA seems to be regarded as a box-ticking exercise, more mistaken for the final report. But the RIA is a process. It's a thought process that we all follow every day when we're deciding what to eat, what to wear, where to go on holidays, what car should we buy. This is a thought process that everyone should be also using in the administration. And I think for this, everyone needs to understand what is the purpose of RIA. It's not something that the OECD or OCS made up and trying just to add more work to already a full plate of civil servants in Thailand. It's something that should actually help you to make better decisions. Despite the progress, there are still some gaps. For example, forward planning system for new legislation should be more developed so that people have more time and more space to actually plan their legislation making activities, leave sufficient time for carrying out this impact assessment. We think that's a cornerstone of regulatory impact assessment, and the most problematic part is defining the objectives for every law. Ideally, these objectives should be very specific, measurable, not too vague. We're trying to improve the environment. Everyone does. But what exactly are we trying to achieve? To reduce pollution? By when? By how much? Is it by 20%, 30% until 2030 or until 2050? This gives you an opportunity later on to actually see whether these regulations are working, whether you are achieving this goal. But it's a problematic stage, and we understand this needs a little bit more time to be implemented. Also, and it's been mentioned several times, thinking about different options, about all the alternatives, not just
let's have a new law or let's amend the existing one, but really thinking out of the box, and stakeholders can help you with that. And then again, coming back to the role of the OCS, strengthening the role of the gatekeeper, really give OCS the right, or create maybe potentially another institution, give them the right to return those proposals, to send them back to those responsible if there is insufficient analysis, low quality regulatory impact assessment. When we're talking about stakeholder engagement, again, significant progress. I do not have to repeat everything that has been said about the central law portal. This is an important step forward. However, this is not enough. Such portals exist in most of the OECD countries, but I used to be a civil servant. I know that your willingness after spending several months, if not years, working on a legislative proposal and posting it online at the end of the process, and when you received comments, changing it significantly, that's not exactly what you want to do. You just want to get it through as quickly as possible. So starting early in this process, already when you're thinking about where the problem is, how to solve it, this is much more useful. Really engaging with stakeholders, have them on board so they understand what is the purpose, so they have a sense of ownership. This is really important. I think there is space for improvement, even though we saw and heard about a lot of examples where this is already happening. But this needs to be made more systemic. Also, if you just put things online, I mean, who among us, and you're civil servants, most of you, I'm a regulatory nerd, who among us checks every morning the government portal whether there is new, interesting regulation? Probably not many. Even not you. I'm surprised there. But yeah, we need to be more proactive in reaching out to those that actually have better things to do than just checking government portals. We need to map stakeholders, identify them, and tell them, this is something that will have significant effects on you. Come and talk to us about your problems and how to deal with these issues. When we talk about ex-post reviews of the existing laws and regulations, again, progress has been made. There is this resolution from 2021. However, this is more about getting rid of obsolete laws and regulations. This is important, and again, it happens in many countries. But ex-post reviews should go one step further, meaning you should really look at whether laws and regulations are serving their purpose, whether they are meeting their objectives. I was in Mexico once. We had a surprising visit from the president himself. He announced a huge program when he asked all ministries to give him a list of obsolete regulations. 3 months later, he received exactly 3 proposals, because all of a sudden, all laws and regulations were absolutely indispensable. Without them, the world would explode, probably. You need to set clear criteria. What they are doing in some countries is they set quantitative goals, 25% reduction of all administrative burdens. It's an artificial number. It was completely made up. But there's a general belief that you can cut down on bureaucracy by 25% and nothing will actually happen, except you save a lot of time to citizens, businesses, public sector organizations, etc. So giving people this quantitative goal can be one way forward. Setting clear criteria against which regulations should be reviewed can go a long way. Also, proportionality is important, and I forgot to mention this in case of regulatory impact assessment, but with ex-post it's the same. The level of analysis should be proportionate to the potential impacts. If you're trying to do a full-fledged cost-benefit analysis on everything, you will not do it on anything, because you don't have sufficient capacities. Nobody does. Even in most developed countries, they do not have enough people to do full cost-benefit analysis on everything. You need to target your scarce resources on the most important regulations, both ex-ante and ex-post. And I'm glad that we are working together right now on giving you some recommendations about how this can be done in Thailand. And when I come back also to the ex-ante, setting the objectives is really important, because it can then make it possible later on to carry out this ex-post analysis.
against those objectives. So that's really crucial. Some people complain that there is not adequate funding for ex-post reviews. Well, if you embed the obligation to carry out those, as we call it, post-implementation reviews or ex-post reviews in the law, when it's adopted, then it's really difficult to avoid that later on and divert those resources somewhere else. So this can also help in a sense. And the last chapter of our review and last area we look at is what we call regulatory delivery in the OECD, or enforcement, inspections, making sure that regulated subjects actually comply with regulations. I've already mentioned in the morning, this is a child of regulatory policy nobody knows of. And it's missing in the better regulation toolbox in Thailand as well. Even though compliance might be an issue, there are differences among regions, among areas of regulations, in the levels of compliance, to what extent people, businesses are complying with existing regulations. And if they're not, you cannot achieve those objectives. So creating some kind of whole of government policy on regulatory compliance, making enforcement inspections more risk-based, for example, better targeting, again, your resources towards high-risky areas, high-risky businesses, and very importantly, promoting compliance, making it easier to comply, supporting businesses, citizens in complying with regulations by providing information, assisting them, can go a long way besides just finding violations and imposing sanctions. Few key takeaways, horizontal recommendations. I've already mentioned prioritization or proportionality. So focus your scarce resources on the most important stuff. Instead of 100 RIAs every year, do 3 really good ones. And people will be persuaded that RIAs can actually help them. Expand analytical capacities. How many of you in the room are lawyers? I would no, hands raising slowly. A lot, I see. Well, I have a lot of respect for lawyers, don't get me wrong, but lawyers usually, doing economic analysis, that's not usually where lawyers shine. So you need more economists, you need more data scientists, you need more analysts to be able to carry out this analysis. Strengthen oversight, I've already mentioned that. There needs to be some kind of a gatekeeper, a gentle policeman who helps ministries, departments to comply, but also has sufficient teeth if they don't. And expand on practical guidance, manuals, and training is really important. Not just training specialists, not just having someone who is able to do a cost-benefit analysis, but really to make sure that everyone across the administration understand what RIA is about and why this is important. That's all from me. Thank you very much. Thank you very much, Daniel. จะเห็นว่าสิ่งที่คุณ Daniel พยายามจะบอกเรานะครับคือว่าสิ่งที่เราทำมาด้วยกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นข้อแนะนำของหน่วยงานระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะ OECD เราไม่ได้กฤษฎีกาไม่ได้คิดเรื่องนี้ขึ้นเองนี่คือสิ่งที่อยากจะเรียนทุกท่านอย่างที่2ก็คือว่าเรื่องนี้ใช้เวลานะครับอย่างที่เราเริ่มต้นด้วยการมีพรบหลักเกณฑ์การทำร่างกฎหมายปุ๊บเรามีหลักการ3อันเรื่องวิเคราะห์ผลกระทบเรื่องรับฟังความคิดเห็นเรื่องประเมินผลสำฤทธิ์ตอนนี้ OECD บอกมาเพิ่มแล้วว่าอยู่ต้องดูเรื่องของ compliance เรื่อง regulatory delivery ด้วยเป็นพิล่าอีกพิล่าหนึ่งขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็อยากจะให้เห็นว่าสิ่งที่ทาง OECD เขาเข้ามาแล้วเขามาดูเขามาinspect หรือว่ามาตรวจสอบเราเนี่ยกฤษฎีกามีหลายเรื่องเลยที่ต้องปรับปรุงที่ต้องเปลี่ยนแปลงเราก็ยอมรับและเราจะพยายามผลักดันเรื่องตรงนั้นเราก็อยากจะได้ความร่วมมือจากทุกท่านด้วยจะเห็นว่าถ้าทุกท่านมองเห็นว่าเรื่องของการทำกฎหมายให้ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นคอหรือว่าเป็นหัวใจของงานเนี่ยท่านทำงานนี้ครั้งเดียวคือตั้งแต่เริ่มต้นเลยท่านก็คิดเลยว่าปัญหาคืออะไรจะวิเคราะห์อย่างไรมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานนะครับนี่คือเป็น recommendation จาก OECD now I would like to turn to คุณ Sarini ครับ to give us our domestic or our local flavors to this discussion I think we've heard the international organization perspective but the
development of law is, as I said, not the only interest of the international organization. We have a lot of socio-economic critics in Thailand that are actually very interested in this topic. So I would like to ask Kun Sarini to maybe provide us some experiences in this topic. Kun Sarini, please. Thank you. So first of all, I'd like to thank OCS, also all the experts, especially OECD. It's really my pleasure to be here to, I guess, share. This is kind of a sharing session, right? So I'm going to try to use my 10 minutes efficiently because I think that hopefully we can get some discussions and Q&A going. I'd like to also apologize to my compatriots for speaking in English. It's very weird to be speaking to a room full of Thais in English. ขออภัยทุกท่านที่ ปกติก็ถ้าคนไทยก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะฮะแต่ว่า I think it's great for the sake of conversation, so I'll speak in English. So basically I have only two major points. So one concerning before the law is passed, and the other one is after the law is passed. So my, I guess, experience is mostly, so today I'm wearing mostly two hats, I would say. So one hat is as a founding member of a civil society group called Thai Netizen Network. So basically we were set up a few months after the 2006 coup d'etat. And incidentally, today is 18th, I think it's anniversary already of the 19 September coup back in 2006. So that took me back many, many years. So anyway, so one of the first laws that were passed at that point was the Computer Crimes Act of Thailand. Which has been very problematic, I should say. But anyway, so that became the law that I was, one of the laws that I was most closely kind of watching its developments and impacts throughout the years. So my other hat is as a sustainability researcher. So at South Forest, we do a lot of research projects into sustainability issues that pertain to the private sector. And then also some of our research having to do with energy transition, for example, or the securities law. So there were some legal instruments, especially some draft laws that we were involved a little bit with. So those would be kind of my two main perspectives, I guess, that I could add to this conversation. So since I mentioned the Computer Crimes Act, so I would say that in Thailand we have maybe, I would say 4 issues. Before the law, even before the law is passed. So first is sometimes we are, I mean, this is something that a friend of mine who's a political scientist keeps joking now that, you know, the less rule of law we seem to have, the more laws we will see, right? And then the more kind of claims of being lawful you will hear from people who are not being lawful, basically, right? So I guess it's kind of, so I think that this is a situation of, you know, the distinction between laws and rule of law, I think needs to be made much more clear in Thailand. And I think that this is, I believe it's not just a job for lawyers, although of course we look to legal experts to help us on that. What is the difference, you know, between that, right? Having a law doesn't guarantee that there will be rule of law. So I think that any IAs or any, you know, kind of legal assessments need to look at the issues of, for example, the discrimination in terms of execution. Is it possible that some groups were prosecuted more than some others, and why? So I think those are maybe issues that pertain to fairness, that maybe go a little bit outside the realm of efficiency that economists like to talk about, right? So I would just say my first point is about this very crucial distinction between just having laws and having rule of law. The second one, I think that we have this also, I think this is also, I would say, one of the, I don't know how to say, like maybe legacy, so to speak, of the 2 coup d'etats in the past, 18 years, is that the concept of national security in Thailand has been broadened for many exemptions. So even in the RIA Act, so I read I think it's 2019, right, the RIA Act. And it talks, and I think it's really great step forward. I mean, I think it's the first time that we see, you know, that from now on, all the government agencies have to assess the regulatory impacts, and there are some procedures for that. But if you look at the content of this law, it actually says in there that if any draft law is about national security, about economic security, is not, in general, not about the public, then you don't have to follow these clauses. So in other words, you can just, you know, ask opinions of the few related agencies, and
you don't need to publish any results of the RIA. So this may be okay if, let's say, the situation we're in is like absolutely normal. If our definition of national security is very precise and it follows the rule of law principles. But I would argue that we're not in that position, right? National security has been expanded very, very fast, actually. And a lot of our national security agencies are doing many things that raise questions about how is that relating to Thailand's national security, right? So I think this exemption needs to be considered because I would actually argue on the other hand that if a law is about national security, that's actually more of the reason that I, as a Thai citizen, would want to see, a kind of inclusive IIA because it could potentially affect us without us knowing, right? Things like surveillance and all that. Okay, so I would say this exemption pertaining to national security relates to also this whole idea of expanding definition of national security we need to really scrutinize, and that relates to my earlier point also about, rule of law versus having more laws. And then the last point I want to make about this maybe ex ante, even before the laws are passed, is the fact that in Thailand right now, many regulations are even more impactful than many laws. Okay, so I want to mention just energy sector because tomorrow I hear you will have the Minister of Energy, so maybe people here will make some connections there. I'm sure, he's a very active guy. Actually, I'm sure he's going to talk about a lot of legal reforms he wants to push. I just want to make a distinction here that right now we have a draft power development plan for Thailand. And if this is passed, it could be passed by the government. If this is passed, then it will lock us into the huge power development plan for the next 13 years. So it's a very crucial plan. But it doesn't have the status of a law. Right, so essentially, it's basically like government policy, a piece of government policy. So it doesn't have to adhere to any, I would say, IA standards or even like public hearing. A bunch of us have actually raised questions. We have asked the, relevant authorities. We say, why don't you use the, there's an office of PM Labiab regulation, right, on public hearing, and they're like, oh no, we don't need to use that. We can have our own discretion. So this is kind of maybe a loophole. So what do you do with these regulations at the maybe ministerial level, even lower, that have much wider impact to the whole of Thailand than the laws, right? Some laws are very narrow in the scope. So those are kind of the 3 points I have on the ex ante, I guess, before the laws are passed. And then after laws are passed, I would say just two things quickly, because I would really want to open it up to discussion. One is that the difference between outputs and outcomes. And I'm really happy to hear that, check the box exercise. I think that from my experience, having done some social impact assessments and so on, I think that this is where we normally would start, right? Because we don't know what this is all about, so we need some clear boxes to check, right? To see whether we've done it or not. But of course, that's the only first step, and it needs to be beyond that, right? And I really am very glad to hear you say that it's a process. RIA is a process. It's not like a matter of, okay, we've done this, then that's it, it's over. We don't need to look at it anymore. But I want to also add that the process then have to move from from output to outcome based. From saying that we've done this already, the RIA, to saying that what are then the outcomes of the laws. And here we have a lot more work to do. So I want to go back to the Computer Crimes Act, for example. So the law is actually very important because it is actually meant, as the name says, computer crime. So it's meant to combat computer hacking, phishing, and all the kind of bad things that happen on the internet. But it's also been used in Thailand for the past over 15 years to silence online speech. Only because in the law there's a term computer information, and it's been misinterpreted, I would say, to include online speech. Even though it should only be used for, information that computers can read, not, what humans say online. But so it's become, I would say, a very bad norm nowadays, where, if I don't like what people say online, I say, okay, I'll sue you over this Computer Crimes Act plus defamation. So it comes as a package. And defamation, as you know, in Thailand is still a criminal offense. So I think that, and then I read the report, the IA report on the Computer Crimes Act.
And it does mention that, yeah, it's very useful, it has some benefits of really trying to combat computer crime, but it makes no mention of this other side, of silencing speech. So I think that, again, a lot more work needs to be done. Then that gives me the question of, okay, then now that we have RIA, who's gonna, assess the quality of RIAs? Right, so that's a little bit like who watches the watchmen kind of thing. But this is something that the public would want to know. And I think that another related point, and I'll stop here, is that so for a lot of people, when you say laws, it sounds very difficult. It sounds very far away. It doesn't sound like it relates to them. And people are like, well, I'm just too busy already with living and trying to, survive, right? So I think the idea is then how you can make RIA, the process of assessment, really directly relate to the people. So I think that needs to be based on the people. So I think, RIA should not be an exercise that's done, internally in a room based on checklists. I think it should be done from the bottoms up, from the grounds up. And I think that is maybe similar to how businesses are thinking, evolving their thinking about ESG as well, right? So stakeholder engagement is not about me trying to manage, different stakeholders. It's about going to them and asking how they feel and what is really the impact on their lives, and trying to determine the real cost that the law imposes on their living, so to speak. So I think that if the more you can make the process bottoms up and really inclusive, then the more accurate, I would say, the result of IA would be anyway. And it would be a way to move away from the checkbox to the outcomes. Because, the people who are affected by laws don't know any checkboxes, right? That's not how they live, but they bear the impact of these laws. So I would say that there should be this focus of RIA to be much more inclusive and bottoms up than the way we're doing it. Yeah. Thank you. ขอบคุณพี่สารณีมากเลยครับ Thank you very much. I think we can see that in Thailand we do have active citizenship. We have a leader from the civil society or from the people side, like Kun Sarini, who are basically watching over OCS and government agencies trying to do the right by the people. So next, I would like to turn to Graham and Carol, maybe Graham first, for the international experience. First from the UK, maybe you could share with us some of your success story or maybe some lesson learned, as well, something that would be interesting to see that Thailand is not alone in trying to perfect something that probably would never be perfected, but it's a process. So please, Graham. Well, thank you very much, and thank you all for a very warm welcome. This is my first visit to Thailand, and I've just been here for a few days, but I've been very encouraged by all the people that I've met and spoken to, and I've been very encouraged sitting listening today to the depth of commitment to the regulatory reform programme that you have embarked upon. And I will say a little bit more tomorrow about the UK's regulatory reform programme, but I'll give you a secret away. We started in 1948. So when I saw that slide this morning charting the time since the 1920s, I was very encouraged that we are sharing similar experiences of world events and world activity in that sense. But I'll say more about that tomorrow. But I wanted to encourage you, particularly those of you that are regulators, that what you do really matters. And this is, I think, the point about outputs and outcomes. Outputs are really important, but outcomes are what people care about. And one of the lessons I learned as a young regulator is to think about the point of what we are doing. What is it for? And I was tasked with enforcing one law that we have in the UK, which is that we are not allowed to sell cigarettes to children. So we don't want people to start smoking, so we ban shops from selling cigarettes to children. I don't know whether you have a law like that in Thailand, but we have this law in the UK, and we've had it a long time. So what we would do is we would stop shops selling by sending children into shops to see whether they could be sold cigarettes, and if they were sold cigarettes, we would prosecute them. And this was designed to stop the shops selling the cigarettes to the children. But one day, we asked ourselves,
Why are we doing this? Well, the answer is because the law says you must not sell, so we test whether you will sell. But that isn't really the purpose of the law. The purpose of the law was to try and stop children accessing cigarettes, because if you start smoking when you are young, it's very hard to break the habit. And if you smoke from an early age, you are more likely to get diseases, low quality of life, impact on the health service, impact on your own life. So by discouraging children from smoking early on, we change lots of things in a better direction. What's your slogan? Better regulation for better life. And that was exactly the same point. But we were focused on enforcing the law, not focused on the purpose. So we said, oh, we have prosecuted many people for selling cigarettes to children. We are successful. But was that successful? The purpose was to discourage children from having access to cigarettes, not catching shops breaking the law. So we had missed the point. We were focused on an outcome, an output, but not on the outcome. And I would encourage you, whatever your role is in regulation, to think about the purpose of what you're doing. What is the cause of this law? What is it trying to achieve? And are you very close to achieving it? Now, Naren asked me for an example of success from the UK. The problem is that I've been involved in regulation in the UK for a long time, and all of my experience is about things that we've done wrong, which we are trying to learn from. And I try and share those with other people so that you can avoid making as big a mistake as I did. So I had to think really hard about something that I'd done right. I've got one example. So this morning we heard about the guillotine project, trying to get rid of laws that were not working. We had something in the UK, we called it the red tape challenge. So red tape is a phrase for bureaucracy and process that is not useful. We often talk about regulation being red tape. So we had a red tape challenge. And we said to everybody in the country, businesses, civil society, trade unions, politicians, everybody, what law would you most likely to get rid of? And we will try and get rid of the laws that you don't like the most. And we did a big process and a big campaign. And businesses came back and they said, well, we don't like this law or we don't like that law, but mostly what we don't like is the way that you enforce the law. You know, you could take this law away or that law away, but there'd still be loads of laws. And you expect me as a small business person to understand all of your laws, and you won't explain them to me, and you won't tell me what I have to do. And what I like least is inconsistency. So you tell me one thing today, and then I follow it, and then tomorrow you tell me, you should have done different. Or the health and safety inspector tells me to do this, but the fire official tells me to do the opposite. Or I have a business in this part of the country, and then in another part of the country, the local administration tells me to do something different, and I cannot rely upon it. And if I, as a business, am going to invest, then I need to know what the law means, and I need to know whether what I am doing is compliant with the law. But you won't tell me. You're the government, you're the regulator, you're the inspector, you won't tell me. And this was a big complaint from business all across the piece. Now, I imagine that in Thailand, everything is very consistent. You have no silos, you have no fragmentation. Every inspector says the same thing. You have thousands of local administrations, but they're all very consistent. So I imagine this is just a UK problem. But it's a big UK problem. So we passed a law that said, if a regulator tells you something, you can rely upon it. And if a different regulator tells you something different, you can make us fix it for you. It's not your problem. You can get advice from one regulator on what the law means, or if you have a proposal for how you're going to change something, I want to do it like this, you can get a regulator to say, yes, that's okay. And then if somebody else comes along and says it's not okay, don't argue with them, send them back to the first person. This is a government problem, not a business problem, and they can fix it. And we call this primary authority, and it's a way of getting advice that you can trust and rely on. And now there are more than 100,000 businesses, mainly small businesses in the UK, who use this system to get advice. And I think this is one success that I was part of. So I hope that's a helpful example. It's really about Daniel's fourth point.
about enforcement, because my background is in delivery of regulation. And for those who are here tomorrow, we'll talk a little bit more about that in the context of digital. But that was my best example. Thank you very much, Graham, for both lesson learned and success story. Very inspired by that success story. Maybe we can think of doing something similar in Thailand one day. I would like to turn now to Carol, who have some story to share from the Czech Republic as well. I've heard a little bit of it already. Can't wait to hear the rest of the story. So, Carol, please. Okay, thank you very much. First of all, I would like to thank for the invitation for this fabulous conference in a beautiful hotel in Bangkok. You know, Thailand is really popular in Czech Republic. I know from Czech ambassador, who I visited in Monday, that 50,000 Czech tourists come every year to Bangkok. To Prague is coming only 5,000 Thai tourists. So let me invite you to Prague. It's a nice historical city. I hope you will enjoy it there. We have also many similarities. Our economy is more similar than I would expect. We are producing in Czech Republic 1 million cars every year. There are maybe 4 big car factories. Skoda Auto, maybe you know, Hyundai, Toyota, Peugeot, Citroën. And I know from our ambassador that here are also many car factories. So we are facing the similar problems with electromobility and so on and so on. And after I read the report, OECD report to Thailand, I know that we are facing similar problems also in the field of better regulation. In these days, we are building capacities. We have enforced RIA already 15 years, but now we are building finally capacities because RIA was made usually by the legislative experts, and it's not real their specialization. So that's why we have in Czech Republic usually only formally final report, and it's not good for anything. It's only administrative burden, next administrative burden. We have also examples of good practice. I will tell you a little bit later. But now we are quite successful because we built central analytical unit in the central government, in the government office, and we are building also in line ministries analytical units, which we are cooperating with them. And there are employee data analytics, economists, and policy analytics. And I think it can work very well together with lawyers, because we need lawyers. We need to write the act, the final act, and lawyers need us. They need, it's quite helpful to give them support. And so politics need us. They sometimes don't know it, but, and we need politics. It's interesting. And now I will tell you the success story from Czech Republic, because we use this analytical approach in regulation of gambling industry. It's quite sensitive topic. There is a huge amount of money. Of course, the operators, the gambling operators, don't want to be regulated or over-regulated, and there was a big, how to say, it was a big social issue, the externalities which are connected with gambling in Czech Republic. There were 100,000 addicted people, many suicides, and we knew that we can handle it only through very huge consultation procedure. And this consultation procedure was successful because there were involved operators, gambling operators, and also NGOs. The discussion wasn't easy because it was full of emotion, of course, but we prove the negative social effects, which were 16 billion crowns. It means, I don't know, 800 million euro or dollars every year, and the incomes from taxation was only 7.5 billion crowns. And we knew that we must prepare some set of measures which will protect players. We did it, we consulted, we wrote the act, and the act is in force already
10 years or 8 years now, and we did also Expos RIA, and we know that the amount of addicted people decrease about 20%, and taxation increase twice. So this was really a successful story. It was, of course, covered by our minister. There was very big support from Minister of Finance, but we did it together. It was a great team. You must also how to say it, manage people. It's always a teamwork. I think good RIA can't be prepared by one person. You must communicate to all sides, from how I say NGOs and private sector to your minister. You should report step by step to your minister what we are doing to let him make a decision. It's also important to say that RIA preparation, it doesn't mean that analytics or civil servants make the final decision. Final decision should be made by politicians, and analytics should prepare options which are evaluated and good made. So in the last 2 days or 3 days, I met here many smart people who are working really hard to make in practice recommendations from the OECD. I think you made a very big jump during the last 5 years, and I would like to encourage you to continue in this effort, because it can be fruitful for all sides, for the industry, for private sector, NGOs, and all citizens. Thank you. Thank you very much, Carol. Well, thank you for the international perspective. As you can see, I would like to think of a session like this, or every time I met the OECD and the OECD peers, as an intervention session, whereby we in Thailand trying to, push through with all of these challenges and resistance, and then we need somebody who have done the same thing, maybe in some other context. And every time I heard of Daniel stories or Graham's or Carol, it's a good thing to know that we're not alone in this world, right? ผมอยากจะขออนุญาตหยุดตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับเรามีเวลาอยู่สัก15 นาทีอยากที่จะเปิดโอกาสเพราะว่าทั้งวันเนี่ยอาจจะยังเนื่องจากเวลาเราค่อนข้างกระชั้นไม่ได้มีการเปิดโอกาสให้ทุกท่านถามคำถามหรือว่ามีอะไรที่ติดค้างในใจทั้งวันที่ผ่านมาได้ยินเรื่องของการปฏิรูปพัฒนากฎหมายซึ่งกฤษฎีกาเนี่ยได้รับภารกิจหลักนะครับแต่ถ้าเกิดท่านมีคำถามในมุมมองของหน่วยงานของท่านมีมุมมองว่าปัญหาความท้าทายในเรื่องนี้จากมุมมองของหน่วยงานเนี่ยจะแก้อย่างไรหรืออยากจะแชร์ปัญหาให้ทางไม่ว่าจะเป็นทาง OECD ทางอังกฤษคือคุณเกรแฮมหรือว่าทางแคโรลทางเช็กรีพับลิกหรือแม้กระทั่งคุณสรินีเองเนี่ยก็สามารถที่จะยกมือได้เลยนะครับเราจะมีคนที่ถือไมค์แล้วก็นำไมค์ไปให้ท่านอยู่ท่านสามารถที่จะพูดเป็นภาษาไทยได้ทาง3ท่านนี้มีเครื่องแปลภาษาอยู่ไม่ใช่โดเรมอนมีตู้แปลอยู่ข้างหลังนะครับผมมีใครมีคำถามในเบื้องต้นตรงนี้ไหมครับหรืออยากจะแชร์อยากจะแลกเปลี่ยนจะถืออย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อกี้คือจะบอกว่าเซสชันแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราเป็นเหมือนจิตแพทย์เนาะมันเจอจิตแพทย์เรามีเจอปัญหาลักษณะนี้ด้วยกันหลายท่านเป็นนักกฎหมายหลายท่านทำงานด้านกฎหมายเนี่ยก็จะเจอปัญหาเดียวคล้ายๆกับกฤษฎีกานี่แหละเราอยากที่จะสร้างระบบการมีกฎหมายที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับไม่ทราบว่ามีท่านไหนมีคำถามอะไรไหมครับถ้าไม่มีผมเปิดให้1คำถามก่อนขออนุญาต I have my own question so if you may regard to the evaluation of law so at the end of a period when you have a law you implemented a law and then you have to review the law I think a lot of our challenges as practitioners are that we as part of the ministry enforcing the law will have to review the law by ourselves. That's our system right now. It's a self-assessment process. And we as practitioners face a lot of resistance in many ways. Sometimes resistance comes from the politics. Sometimes it's the process itself. A lot of us, I think, want to make change, want to maybe if the law has not been used in a long time, we want to get rid of it.
but it's very difficult politically to propose to our superior, for example. First, is the self-assessment process something that the OECD recommend? Should we stick with this? Second, if it is, or if it's not, what would be the alternative process? So I'm putting this to you, Daniel, first, and maybe Graham and Carol as well, please. So to answer your first question, in general, it is something we recommend. That's because just as ex-ante review, the ex-post review should inform you, should give you the information for making better decisions. So you should know, as the responsible ministry, whether it's energy, whether it's environment, whether it's transport, it should give you the information how your laws work or not, potentially. So it is advisable to do it yourselves. But as in many other cases, if you don't have a gatekeeper, then we all tend not to do things as thoroughly as we would maybe, or we should. So it's always good if there is a body that coordinates centrally ex-post reviews, post-implementation reviews. And it also helps if they are embedded somewhere in the law. So if you adopt a new law and you say in the law that this law will be reviewed in 2 years, 3 years, 5 years, it makes it obligatory. So you cannot just avoid that. But again, someone should check the quality of evaluations, because otherwise everyone will say, yeah, this is fine. We don't want more work and we don't want to amend it. So that's one thing. If you're asking about the alternative, yes, there are alternatives. A, you should work with stakeholders. That's one thing. They will tell you where the problems are. You should also involve those that have direct, I would say, frontline experience with implementing regulations. These are inspectors, regulators. They will tell you why regulations don't work, why they might not be understandable, where there are inconsistencies. It can help you a lot. And the third option, of course, is to hire a consultancy company. They can give you a lot of data, a lot of information, but again, if you're not part of the process, then you're not really informed. You will get the results and you will get 300 pages of numbers and graphs that nobody will read. So if you use this option, you should really be part of the team. They might lead you, they might provide assistance, but you should be the ones who are actually analyzing and getting the information. I was very much hoping that you would ask us some questions, because I knew that if we let Naren ask us questions, he would ask questions I didn't want to answer. And you have let me down badly by not asking us any questions. I'm very disappointed. Now, I can answer this question, but I have to ask you not to repeat what I'm about to say, because it is top secret. I almost want to tell the video man to turn his camera off. You see, the UK is not very good at post-implementation review. I could probably say not many countries are good at post-implementation review, but I know that the UK is not very good. And there are reasons for this. The officials who write the regulations don't want to go back and find out they did a bad job. Politicians always want to look forward and don't want to look backwards. Politicians want to solve tomorrow's problems, not yesterday's problems. So the system is not geared to post-implementation review. But the OECD says that we must do post-implementation review. So what shall we do? I am stuck. This is why I didn't want to answer this question. There are good ways of looking at the effect of regulation. And I come back to my point about outcomes. We asked earlier how many lawyers were in the room. Can I now ask how many economists are in the room? How many is economist? 1, 2, 3, 4. Economists are very shy, and we know why. You see, economists write impact assessments, and sometimes we let economists do post-implementation review. And then what they say is, on page 57, we wrote the number 4, and that number should have been 4.2. And on page 13, we wrote minus and we should have written plus. But that isn't really the purpose of the regulation. What we should ask in post-implementation review is, did we find the right problem? Did we find a possible solution? Did it make a difference? And that's what post-implementation review should be for.
And so we shouldn't ask ourselves, in my opinion, sorry Daniel, we should ask, exactly as Daniel said, stakeholders, regulators, consumers, citizens, businesses. Can you remember why we passed this law? What was the problem that we had? You can't even remember the problem? Then what are we doing? What was the problem? Has it changed? Is it better? Is life better for people in England today than it was when we passed this law? If the answer is no, then what are we doing? So post-implementation review should just be about that. Is it making a difference? Is life better? I love your slogan. I'm going to say it again. Better regulation for better life. This is the purpose of regulation. It's not to keep me in a job. That is not the purpose of regulation. It's to make life better for people. Long rant, sorry. Thank you. Yes, please. Yeah, I really like this. Thank you. Yeah, so I just want to say that, so law at the end of the day is just a means to an end, right? So I think that, so going back to my earlier point about bottoms up, how to, then I have maybe 3 suggestions to OCS, right? So number 1 is how you can transform the IA process to a bottoms up process as much as possible and make it inclusive, right? So this is number 1, and hopefully that can help answer the outcomes issue, right? Number 2, I have some word to say about the online platform. As someone who have used it and have seen a lot of things happening to it. I think the risk now in Thailand is that we feel that this is a panacea, you know? Okay, we already put this thing up, the draft law is already on website, great, we give everybody the link and, you know, just go look at it. I think that's kind of, it's a good start maybe, but it's not enough, right? Because when people get the link, they may not even know how this relates to them, right? Like, and I have a million things to do. Why should I go to this website, first of all? And then I think that incentives is very important. And I guess all economists like to say this, but it's very important because why would I spend, you know, like 10 minutes doing this thing if at the end of the day, the agency will not come back to me and, you know, say, like, give me the summary or to follow up what, you know, what is the output of all of that process? You know, so I think there's a real detachment right now. So our opinions can kind of go into the black hole somewhere, you know, and I've actually spent, this is speaking as someone who spent a lot of time going through these forms on some laws, and I really don't know where it goes and, you know, and how we're going to see how it's being analyzed or summarized. So I think that's the, I guess, transparency, also accountability issue to the IRA process, right? And then the third thing I just want to add is that, so speaking as a sustainability researcher, we're coming to the point where a lot of the really big problems in Thailand, especially in terms of sustainability, whether, you know, climate change or PM 2.5 pollution, we do need new laws, right? We do. I think that it's because for various reasons, like to set up the level playing field or to make our net zero commitment become real or what, and so on. So, but because these issues are so interconnected and it affects so many stakeholder groups, that I think that maybe this is an opportunity for OCS to, but right now there are 2 draft laws, right? So one is a draft Climate Change Act, which supposedly you think is an environmental law, but it's actually not, in my opinion. Because if you read the law, half of it talks about taxonomy, carbon market, carbon credits, right? So it's kind of like economic law, development law, and then it's got social impacts in there, right? So how would you design? So the IA process needs to be very inclusive, and I think the law itself, sustainability law, needs to have a good balance between sticks and carrots, right? And in Thailand, unfortunately, I feel like sometimes we use a lot of sticks with the smaller people and we give a lot of carrots to the big business, right? So it's just like, maybe that's not the balance to go, right? So I would say use this as an opportunity, the draft climate change law. Also, we have a draft Clean Air Act, which is another very important legislation that people hope will help us with the pollution problem. Both of them, again, you know, essentially the stakeholders is a whole country. Very contentious potentially because there'll be, you know, winners and losers and different people having different opinions. So how would the IAA, you know, be broadened or be brought into bear to assist with the process? I understand officially that the public hearing period is over, but that doesn't mean that we can do nothing,
right? So yeah, I just want to leave with that. Thank you. Only a few sentences. Ex post RIA is in Czech Republic coordinated from our independent watchdog. We have RIA Commission. It's part of Legislative Council in the Office of the Government. And they carry that in all ex-ante RIA there must be some indicators which will be assessed in some period. So we really care about this. And it's not in effect very long time, this ex post RIA procedure, so we will see next year, because it will start next year, everything. Thank you very much. มีคำถามอะไรไหมครับ มีใครมีคำถามไหมฮะ ถ้าไม่มีใครมีคำถาม I would like, because we, in the interest of time, and I know Bangkok traffic can be really bad in the monsoon season as well, I would like for all of you to please give a few sentences, okay, of encouragement to our colleague OCS and also government agencies and people who are in this room who are, involved in this process. คุณสาวินีผู้ภาษาไทยก็ได้นะครับจะได้ connect กับพวกเราได้โดยตรงครับ maybe start from Daniel. I still remember when I worked at the national government and was trying to implement regulatory impact assessment, I was one of the most hated people in the whole administration. So I just want to say, please keep up the great job you've been doing so far. Be nice to those guys. They didn't make this up. It's the OECD actually that is recommending all this RIA and ex post stuff. They're just trying to implement our recommendations in Thailand. So again, good luck and keep up doing the great job. I would like to say that RIA is adventure, RIA is fun, RIA is interesting, RIA is sexy. That's all. ค่ะก็ไม่แน่ใจมันเซ็กซี่ไหมนะ ก็ขออนุญาตให้กำลังใจนะคะจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้สำคัญจริงๆคือแต่ว่าอยากให้มองว่ามันไม่ใช่สำคัญเพราะว่าเราต้องมันสำคัญเพราะมีคนบอกให้เราทำหรือมันสำคัญเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานสากลเนาะแต่อยากให้มองว่ามันสำคัญเพราะว่าสุดท้ายเราอยากให้กฎหมายเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้อย่างถูกต้องแล้วก็ช่วยยกระดับชีวิตได้จริงอ่ะคือคิดว่าคีย์มันก็คือคำนี้แหละ better life ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้กำลังใจทุกท่านแล้วก็ในฐานะที่ตอนนี้ก็เริ่มมีคนส่งข้อมูลบางทีก็หลังไมค์อุตส่าห์ไปสร้างแอคหลุมนะข้าราชการบางท่านอยากให้ข้อมูลมากก็ประมาณว่าแต่กลัวเจ้านายกลัวอะไรคือมันก็จะมีปัญหาแบบนี้เนาะก็คิดว่านี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ลองดูว่าผู้เชี่ยวชาญกฎหมายทั้งหลายจะช่วยยกระดับเรื่องอาจจะเป็นประเด็นเรื่องการคุ้มครองผู้ให้เบาะแสใช่ไหมคะเพราะว่าเบาะแสหลายๆอย่างมันก็คือเรื่องของการใช้กฎหมายในทางที่ผิดนะคะทำยังไงให้คุ้มครองผู้ให้เบาะแสเหล่านี้ได้ดีขึ้นทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจแล้วก็สามารถที่จะกล้าร้องเรียนในสิ่งที่มันผิดนะหรือเขาไม่โอเคนะคะก็คิดว่านี่ก็เป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็ไม่นับเรื่องการฟ้องปิดปากอะไรทำนองนี้ซึ่งก็คิดว่าเราคงมีประเด็นให้คุยกันไปอีกนานนี่มันเป็นประเด็นเรื่องของคือเราไม่ได้มีแต่ปัญหาของกฎหมายที่อาจจะออกมาแล้วมันบังคับใช้ไม่ได้จริงใช่ไหมคะหรือว่ามันสร้างต้นทุนสูงเกินไปเท่านั้นแต่เรามีปัญหาเรื่องของการที่กฎหมายถูกใช้ในทางที่ผิดนะคะซึ่งคิดว่าเป็นปัญหาที่แย่มากๆเหมือนกันและดังนั้นกระบวนการประเมินมันก็ควรจะมองเห็นมิติพวกนี้ด้วยซึ่งเราจะมองเองได้ยังไงเราก็ต้องอาศัยคนที่เขามีเบาะแสซึ่งบางทีจะทำให้เขากล้ามาบอกเราคุยกับเราได้ยังไงนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นโจทย์หนึ่งเหมือนกัน Very finally, I want to encourage 3 groups of people. First of all, I want to say thank you to you for being here today. The fact that you are here today indicates that you are interested and you are concerned and you want to improve and you want to be part of a shared learning process. So thank you very much for being here today. Give yourselves a round of applause. You are the heroes. Well done. Second, I want you to go and tell your colleagues that what they are doing really matters. This is not just about good process and filling in forms and ticking boxes. This is about protecting people who most need it.
And the people who need regulation most are not the people who can protect themselves, but they are the vulnerable, the people who are of lower income, of less education, of more vulnerability, maybe people from rural areas. These are the people who most need support and protection. So the job that you are doing, the job that your colleagues are doing is really, really vital. So please go and encourage them that they are doing a good job and an important job, and it really matters. And then the third person is Naren. I chair the OECD's Regulatory Policy Committee, and there are many people on this committee, and they are all very lovely, and they're all supersonic. But the person who encourages me the most when he comes and he smiles and he says thank you and he just says let's get together and let's do good things together is Naren, and he represents Thailand so well that I think we should encourage him as well. So thank you. จริงคือผมเป็นคนไปขอให้เขามาเองครับ I'm saying that I'm the one asking you to come here ครับก็วันแรกก็จบลงไปแล้วนะครับขอ maybe we give a round of applause for our distinguished speakers on this panel please ขอเสียงปรบมือให้กับ panelists หน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยครับวันนี้เป็นเพิ่งจบวันแรกของการเสวนาทางวิชาการของสำนักงานนะครับวันพรุ่งนี้เรามีงานอีกครึ่งวันถ้าทุกท่านดูกำหนดการเนี่ยวันนี้เราจะเป็นการลักษณะของการ take stock ดูว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรไปแล้วบ้างเราจะปรับปรุงพัฒนาการพัฒนากฎหมายของเราได้อย่างไรวันพรุ่งนี้เราจะลองเปลี่ยนโจทย์ครับเราจะลองคิดไปข้างหน้าดูว่าไอ้ RIA GRP2 ต่างๆวิเคราะห์ผลกระทบรับฟังความคิดเห็นเนี่ยถ้าเราลองเอาเครื่องมือพวกนี้มาปรับใช้กับเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทยเทคโนโลยีต่างๆเรื่อง AI เราจะ apply tools พวกนี้กับเทคโนโลยีอย่างไรกฤษฎีกาพรุ่งนี้จะลองขออนุญาตนำเสนอและพาพวกท่านไปผ่านกระบวนการตรงนี้ร่วมกันแล้วลองดูว่าไอ้ GRP2 หรือว่าการมีกฎหมายที่ดีเนี่ยมันจะมาช่วยในการออกแบบธรรมาภิบาลออกแบบกฎให้กับประเทศไทยเพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะครับถ้าทุกท่านมีบัตรกรุณานำบัตรมาด้วยพรุ่งนี้เพราะว่าถ้าท่านไม่ได้เอาบัตรมาท่านจะไม่ได้ข้าวกินนะครับนี่เป็นความสำคัญมากของบัตรนะครับผมเราไม่มีให้เพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าทำมาแค่นี้ฮะอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทุกท่านเข้าใจว่ามีเอกสารให้ข้างนอกนะครับใครอยากได้เอกสารสามารถที่จะไปรับเพิ่มเป็นเอกสาร hard copy อยู่ข้างหน้าแต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการเอกสารเรามีเว็บไซต์นะครับสามารถเสิร์ชได้เลย Ocs Symposium2024 นะครับเอกสารทุกอย่างเรามีซอฟต์ไฟล์ให้ผ่านเว็บไซต์นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ความสนใจกับงานของสำนักงานนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของสำนักงานปิดการสัมมนาในวันแรกแล้วก็ขอพบทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเวลาเดิม 9:30 น.นะครับผมขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับค่ะทุกท่านนะคะมีเบรกขนมเบรกช่วงบ่ายนะคะอยู่ด้านหน้านะคะ